ก็สวัสดีนะครับวันนี้กะว่าจะมาตอบคำถามทั่วๆไปใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับก็ไม่น่าจะนานเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะมีสอนนักเรียนแพทย์ต่อนะครับแล้วก็ตอนหลังจากนั้นก็มีประชุมแล้วก็เตรียมจัดของกลับเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะถ้าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่น่าจะนานเท่าไรนะครับน่าจะดูว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างที่อยากจะคุยนะครับอ่าผมก็ไม่ได้ตั้งประเด็นว่าจะคุยอะไรเป็นพิเศษนะวันเนี้ย ถ้าเกิดว่ายังไม่มีอะไรที่จะคุยเดี๋ยวจะหาเรื่องทั่วๆไปลองคุยกันดูนะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับวันนี้พอดีก็ไม่มีอะไรที่ต้องทำเยอะนะมีแต่หลังจากเนี้ยที่ต้องที่ต้องมีสอนนักเรียนนะครับแต่วันนี้เราอาจจะพูดภาษาไทยเพิ่มขึ้นหน่อยเมื่อวานเราพูดภาษาอังกฤษเยอะแล้ว2วันที่พูดภาษาอังกฤษล้วนๆนะครับแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวนานๆทีเนี่ยผมจะมีอ่าพูดภาษาอังกฤษล้วนนะครับ เพื่อที่จะฝึกให้หลายๆคนที่ต้องการจะพูดภาษาอังกฤษเนี่ยมีโอกาสได้พูดเสียบ้างนะครับหรือมีโอกาสได้ฟังบ้างนะเพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ภาษาอังกฤษที่เขาใช้กันในวันปกตินะชีวิตประจำวันเขาใช้อะไรบ้างนะครับมันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไรนะครับยิ่งประเทศไทยเวลาที่เราเรียนภาษาอังกฤษเราเรียนจากหนังสือนะครับเราเรียนวิธีในการเขียนรูปประโยคต่างๆจำ tense นะครับชนิดต่างๆว่ามันใช้ยังไงนะครับซึ่งผมก็เคยเล่าไว้แล้วว่าตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้จัก tense พวกนั้นหรอกครับมันใช้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันมีกี่ tense ตอนนี้ผมยังจำไม่ได้เลย12-13อันมั้งครับเท่าที่รู้นะครับอ่าแต่เอาจริงๆเนี่ยคือถ้าเราพูดบ่อยๆจนมันชินไปแล้วอะมันก็ไม่ต้องรู้ tense ก็ได้ไม่ต้องรู้อะไรกันเลยก็ได้นะครับแต่มันทำข้อสอบได้นะเออก็อย่างผมตอนที่ไปทำข้อสอบภาษาอังกฤษเนี่ยอ่า ผมไม่ได้ใช้ความรู้เรื่อง tense อะไรสักอย่างเลยนะ adjective adverb นี่คืออะไรตอนนั้นก็ไม่รู้จักตอนนั้นนี่หมายความว่าตอนสอบ Entrance ที่ผมเข้ามหาวิทยาลัยนะครับสอบเข้ามหาวิทยาลัยสอบมปลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือช่วงนั้นผมก็ไม่รู้จักเรื่องพวกนี้แต่ว่าคะแนนผมดีมากเลยเพราะว่าหัดพูดอยู่เรื่อยๆหัดพูดหัดดูหนังนะครับเขาพูดอะไรในหนังเราก็พูดตามพูดเรื่อยๆจนกระทั่งมันชินจนคือเหมือนกับว่าเฮ้ยเราอ๋อมันต้องพูดแบบนี้ใช้คำศัพท์แบบนี้นะครับ เวลาเราไปทำข้อสอบมันก็เลยไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่แน่นอนพอเราไปทำข้อสอบอีกระดับหนึ่งคือข้อสอบที่ฝรั่งเขาทำกันเลยอะนะครับข้อสอบ SAT อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เอาไว้ใช้มาต่างประเทศเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะยากแล้วนะครับเพราะคำศัพท์มันจะเป็นคำศัพท์ที่เราไม่เคยใช้ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปนะครับเป็นคำศัพท์ทางด้านพวกการเมืองธุรกิจการปกครองอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันแปลกๆหรือประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยที่เราไม่ค่อยใช้นะครับ ทำไมฝุ่นถึงก่อมะเร็งได้ มันขึ้นอยู่กับส่วนประกอบที่อยู่ในฝุ่นนะครับ แล้วก็ฝุ่นแต่ละอย่างส่วนประกอบก็ไม่เหมือนกัน PM 2.5ในแต่ละพื้นที่มันก็ไม่ใช่เป็น PM 2.5ที่หน้าตาเหมือนกันนะครับ มันขึ้นอยู่ว่าอะไรที่ทำให้เกิด PM 2.5ในบริเวณนั้นนะครับซึ่งไอ้ฝุ่นพวกนี้เนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับ สมมุติว่าถ้ามันเป็นฝุ่นเล็กๆชนิดหนึ่งซึ่งเข้าไปเปลี่ยนแปลง DNA ของมนุษย์ได้แน่นอนว่ามันก็ต้องทำให้เกิดมะเร็งได้ หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันทำให้เกิดการบาดเจ็บของเซลล์การอักเสบของเซลล์การอักเสบการบาดเจ็บพวกเนี้ยนะครับเป็นซ้ำๆๆเรื่อยๆมันก็จะก่อมะเร็งขึ้นมาได้อย่างไรก็ตามต้องบอกไว้ก่อนว่ามะเร็งมันไม่ได้เกิดจากฝุ่นอย่างเดียวไม่ได้เกิดจากการใช้ชีวิตอย่างเดียวหรือไม่ได้เกิดว่าเฮ้ยเราสูบบุหรี่แล้วต้องเป็นมะเร็งแน่ๆนะครับแต่มันต้องมีปัจจัย3อย่างประกอบกันปัจจัยแรกก็คือปัจจัยทางด้านพันธุกรรมคือเราเกิดมายังไงเราสร้างมายังไงเรามีความเสี่ยงต่อมะเร็งมากน้อยแค่ไหนอันที่2ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม มีอะไรที่เราเอาเข้าไปในร่างกายเรื่อยๆหรือเปล่านะครับอันที่3คือเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับถ้า3อย่างเนี้ยมันไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยเนี่ยมันประกอบกันก็กลายเป็นมะเร็งได้แต่ถ้าเฮ้ยมันมีแค่อย่างเดียวที่มันไม่ดีอะมันก็อาจจะไม่เกิดมะเร็งก็ได้ยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะเคยเห็นอาจจะเห็นลุงบางคนเนี่ยสูบบุหรี่มาตลอดชีวิตอายุ8-90ยังสูบอยู่ไม่เห็นจะตายสักทีเลยมะเร็งก็ไม่เป็นนะครับถามว่าทำไมก็เขาอาจจะมียีนบางตัวซึ่งทำให้เขาไม่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งก็ได้ เขาอาจจะใช้ชีวิตอย่างอื่นดีก็ได้ไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับแต่ถามว่าคุณจะเอาอันนั้นเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยสูบบุหรี่แล้วก็ไม่เห็นตายเลยได้ไหมนะครับ8-90ไม่เห็นตายไม่เห็นเป็นโรคอะไรเลยได้หรือเปล่าก็ไม่ได้เพราะว่าเราต้องเอาคนส่วนใหญ่คนโดยเฉลี่ยนะครับเพราะคนโดยเฉลี่ยถ้าสูบบุหรี่เข้าไปเนี่ยก็เจอว่ามันมีมะเร็งเพิ่มขึ้นกว่าปกติหลายเท่าตัวเลยทีเดียวแล้วก็โรคปอดโรคอะไรเต็มไปหมดดังนั้นเนี่ยแต่ละคนก็ทำไม่เหมือนมีมีโครงสร้างต่างๆที่มันแตกต่างกันไปดังนั้นก็ต้องระวังตรงเนี้ยให้ชัดเจนนะครับอืม
ที่เหลือก็ไม่แน่ใจเนาะบอกว่าถ้าไลฟ์ในอังกฤษภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยอย่างละครึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เดี๋ยวลองดูก่อนผมได้ฉีดวัคซีน Shingrix หรือเปล่านะครับเห็นแนะนำอายุมากกว่า50ปีผมอะไม่ได้ฉีดนะครับ Shingrix นะผมก็คงจะอายุรอ50แล้วก็ไปฉีดเสียทีเดียวเพราะว่าเอ่อถ้าภูมิต้านทานมันปกติเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ต้องฉีดนะครับแต่ถ้าคุณอายุต่ำกว่า50แต่มีปัญหาด้านภูมิคุ้มกันผมก็แนะนำว่าฉีดนะเพราะว่ามันเป็นขึ้นมาแล้วนี่มันน่ารำคาญมากเลยมันเจ็บมันไม่หายอะไรเงี้ยนะครับอืมนี่คลุกคลีกับคนต่างชาติก็จะทำให้พูดภาษาอังกฤษได้ กินซิงค์ช่วยเรื่องฮอร์โมนเพศหรือเปล่าตัวซิงค์เองเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเรื่องฮอร์โมนเพศนะครับแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ขาดซิงค์นะครับแล้วกินเข้าไปเนี่ยอาจจะช่วยนะครับของพวกนี้ส่วนใหญ่ถ้าไม่ขาดกินเข้าไปแล้วมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาเลยนะแต่แน่นอนหลายคนก็คงไม่รู้ว่าตัวเองขาดหรือไม่ขาดใช่ไหมครับเพราะมันไม่มีวิธีรู้จนกว่าจะไปตรวจเลือดแล้วถึงจะรู้ว่ามันขาดหรือไม่ขาดนะแค่นั้นเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากไปตรวจเลือดล่ะเราจะพอรู้ได้ไงว่าเราขาดซิงค์หรือขาดอะไรพวกเนี้ย คนที่ขาดซิงค์เนี่ยผมต้องบอกก่อนมันมีอยู่ประมาณสัก2-3ข้ออะที่มีโอกาสขาดซิงค์มากๆข้อแรกคือคนที่ดื่มเหล้าเยอะๆเนี่ยมีโอกาสขาดซิงค์เยอะนะครับแล้วต่อให้คนคนที่ดื่มเหล้าประจำนะครับใช้แอลกอฮอล์เยอะๆเนี่ยเขาจะมีการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเพราะว่าตัวแอลกอฮอล์มันเป็นพิษต่ออัณฑะและรังไข่อยู่แล้วด้วยตัวมันเองนะครับแล้วก็มีผลต่อภูมิต้านทานอย่างอื่นแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆเนี่ยนะครับจนกระทั่งติดเป็นนิสัยมีสมรรถภาพทางเพศลดลง แล้วต้องการที่จะกินซิงค์เพื่อเพิ่มสมรรถภาพทางเพศไม่ได้ผลหรอกครับคนที่กินแอลกอฮอล์เนี่ยจะขาดซิงค์อยู่แล้วแต่ว่าปัญหาที่ทำให้เขามีปัญหาทางเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวแอลกอฮอล์โดยตรงไม่ใช่เป็นจากตัวซิงค์นะครับดังนั้นกินซิงค์เข้าไปมันก็เสื่อมอยู่ดีไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับบุคคลประเภท2ที่ขาดเรื่องซิงค์ได้ง่ายๆก็คือคนที่เขามีภาวะทุพโภชนาการคือกินอาหารไม่เพียงพอนะครับผอมมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคลั่งผอมเลยครับ อยากจะลดน้ำหนักลงมาเยอะๆนะครับหรือบางคนที่ใช้วิธีอะไรสักอย่างแหละวิธีอะไรก็ได้นะที่มันทำให้น้ำหนักลดลงมาเร็วๆอะเช่นแบบ10กิโลใน1เดือน2เดือนก็20กิโลต่อไป30 40 50กิโลอะไรเงี้ยลดทีเดียวเยอะๆอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยก็มีโอกาสขาดซิงค์ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ที่เหลือคือคนที่มีลำไส้ผิดปกติและดูดซึมอะไรไม่ค่อยได้พวกเนี้ยคือคนที่ขาดซิงค์แต่ถ้าท่านไม่ใช่คนใดคนหนึ่งในทั้งหมดนี่นะคือกินอาหารทุกอย่างปกติหมดน่ะ โอกาสขาดซิงค์เนี่ยมีน้อยมากนะครับนะครับดังนั้นถ้าจะกินอันนี้แล้วแต่เลยนะครับมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าแนะนำว่าถ้าเริ่มกินใหม่ๆอย่ากินตอนท้องว่างมันจะปวดท้องและคลื่นไส้อาเจียนได้บางคนก็มีท้องเสียด้วยนะครับ ตัว H ออกเสียงยังไง H เนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าเราออกเสียงของทางประเทศไหนถ้าเสียงทางอเมริกาเนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนกับเสียงทางอังกฤษถ้าอังกฤษเนี่ยอ่านว่า H นะครับแต่ถ้ามาอเมริกาอ่านว่า H นะครับออ่างนะถ้าที่อังกฤษ British accent เนี่ยจะเป็น H นะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนอ่าน H นะครับดังนั้นถ้ามาอเมริกาอย่าอ่าน H นะครับมันจะดูบ้านนอกมากเลยนะครับ แต่ถ้าไปอังกฤษท่านจะอ่าน H ก็ไม่มีใครว่านะครับคนไทยส่วนใหญ่จะอ่าน H นะเป็นฮอนกฮูกเสียส่วนใหญ่นะครับนั่นขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ที่ไหนของโลกนะครับพ่อเป็นเข่าเสื่อมระยะแรกควรกินกลูโคซามินหรือ Diacetyl ดีกว่ากันครับ2ตัวเนี้ยไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างกันเท่าไรคือ Diacetyl เนี่ยมันจะช่วยลดการอักเสบกลูโคซามินมันเป็นเหมือนตัวน้ำหล่อลื่นในข้อนะครับ คือกินตัวไหนก็ไม่มีความแตกต่างกันนะมันไม่เคยมีใครเอา2ตัวนี้มาเทียบกันว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนนะครับนั้นแล้วแต่เลยครับไม่ได้มีข้ออะไรหรืออยากจะทดลองก็ได้เช่นว่ากิน Glucosamine ไปสัก2เดือน3เดือนแล้วลองสลับไปกิน Diacetyl ดูมันต่างกันไหมนะครับถ้ามันต่างกันชัดเจนก็จะได้รู้ว่าตัวไหนมันดีกว่านะครับ Oreo ลด LDL ได้ดีกว่า Statin เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ใครไปได้ยินมาจากไหนมันไม่มีจริงหรอกครับ Oreo ลด LDL ได้ดีกว่ายา Statin คือยา Statin เนี่ยดีที่สุดในโลกในการลด LDL นะแต่จริงๆมันก็มีตัวที่ดีกว่านั้นแหละมีดีกว่า Statin อะแต่ว่าแน่นอนมันแพงกว่าเยอะเลยนะครับเช่นPCSK9 inhibitor แล้วก็ยาอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่อยากจะกล่าวถึงเนื่องจากว่ามันไม่ใช่ยาตัวแรกที่เราจะให้แล้วมันก็แพงมากๆด้วยนะครับ Statin ก็เลยเป็นยามาตรฐานในการลด LDL ที่ดีที่สุดใครไปบอกว่า Oreo ลด LDL ได้นี่ผมว่าเพี้ยนแล้วนะครับมันไม่มีหรอกครับเรื่องอย่างงี้นะครับ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าในทางอินเทอร์เน็ตเวลาที่เราอยากจะได้แสงเนี่ยเขาจะไปหาอะไรแปลกๆมาพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันไม่จริงอะนะครับเราอย่าไปใช้พวกนั้นนะครับโอเคแม่เป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมเกี่ยวกับอาการเวียนหัวบ้านหมุนหรือเปล่าไม่เกี่ยวครับ H เคยทะเลาะกับคนไทยเพราะเขาให้ออก H ฉุนั่นไม่ใช่อะไม่ต้องออกอย่างนั้นเลยนะครับคือถ้าเราอยากจะเป็นคนอินเตอร์นะครับแล้วก็ออกเสียงให้มันดีจริงๆอะออ่าง H ดีที่สุดครับดีที่สุดเลยตอนเนี้ยมันคนอ่านว่า H เนี่ยมีแต่ว่าน้อยอะมันเป็นบางส่วนของประเทศอังกฤษที่อ่านว่า H นะครับแล้วก็คนไทยสมัยก่อนเนี่ยเขามักจะไปอังกฤษกันเขาอาจจะติดมาก็ได้นะครับ ก็เหมือนกับหมอหลายๆคนเนี่ยสมัยก่อนไปเรียนที่อังกฤษนะครับกลับมาก็ใช้ระบบอังกฤษระบบการสอนการเรียนการสอนในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นระบบอังกฤษเสียส่วนใหญ่นะครับก็คือจะมีความเข้มงวดมากกว่าระบบที่อเมริกาใช้นะครับอเมริกาเนี่ยเคยมีความเข้มงวดเมื่อสมัยก่อน50-60ปีที่แล้วตอนนี้ยกเลิกไปหมดแล้วนะครับมันไม่เป็นแบบนั้นนะโอริโอลดได้จริงเพราะตัดไขมันแต่สรุปว่าลดได้เบาหวานมาแทนก็ว่างั้นแหละ แต่มันไม่ใช่หรอก คือถ้าคุณถ้าคุณอยากจะรู้ว่า Oreo ลดLDL กับได้ดีกว่าตัว Statin หรือเปล่า คุณก็กินทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วคนหนึ่งกิน Oreo คนหนึ่งกิน Statin เดี๋ยวคุณก็รู้เองแหละครับว่าใครลดได้ดีกว่ากันนะครับตรวจสุขภาพผลเลือดดีทุกอย่างยกเว้นเม็ดเลือดขาวต่ำลองเซิร์ชไม่เจอหรอกครับ เพราะว่าเม็ดเลือดขาวต่ำมันมีหลายสาเหตุแล้วจริงๆผมเคยพูดไว้ในคลิปบางคลิปนะครับแล้วไม่ต้องสนใจอะไร เม็ดเลือดขาวต่ำไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับยกเว้นว่ากรณีที่หมอเขาบอกว่ามันควรจะต้องสนใจเท่านั้นที่ควรจะต้องสนใจนะครับไม่ต้องสนใจใดทั้งสิ้นนะเพราะว่าเหตุผลที่ไม่ต้องสนใจเพราะว่าเม็ดเลือดขาวต่ำเนี่ยหลายๆคนน่ะมันเป็นของมันเป็นอย่างนั้นน่ะปกตินะครับเหมือนกับคนเตี้ยคนสูงอะบางคนเตี้ยปกติบางคนสูงก็สูงปกติถามว่าความสูงมันผิดปกติไหมไม่ได้จำเป็นเสมอไปนะครับ แต่มันจะผิดปกติถ้ามันเตี้ยแล้วแบบโอ๊ยสูงสัก120อย่างเงี้ยแล้วไม่เคยเกิน120เลยทั้งๆที่อายุ20อะไรอย่างเงี้ยผิดปกติถูกไหมครับดังนั้นเม็ดเลือดขาวต่ำเนี่ยเราไม่ได้ดูเฉพาะตัวเม็ดเลือดขาวเราจะมาดูด้วยว่ามันมีเหตุผลอื่นประกอบไหมเช่นว่ามีอะไรไปทำลายตัวไขกระดูกหรือเปล่ากินยาอะไรที่ทำให้เม็ดเลือดขาวมันต่ำได้หรือเปล่านะครับมีโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องไหมนะครับภูมิต้านทานต่อต้านตัวเองซึ่งจะต้องมีอาการอย่างอื่นด้วยไม่ใช่มีแค่เม็ดเลือดขาวต่ำอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้อาการเหล่าเนี้ยทั้งหมดเนี่ยหมอเขาจะถามเองแหละว่าเฮ้ยเรามีอันนั้นมีนี้หรือเปล่าดังนั้นถ้าหมอเข้าไม่ถามไม่สนใจไม่แนะนำอะไรทั้งสิ้นเลยท่านไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะครับปล่อยไว้งั้นแหละนะมันไม่ต้องทำอะไรแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่ทำให้เม็ดเลือดขาวท่านมันดีขึ้นมาปกติด้วยนะครับอย่างดีก็คือออกกำลังกายเนี่ยแหละที่ยังคงแนะนำให้ทำอยู่นะครับ เป็นข่าวเสื่อมซื้อคอลลาเจนมากิน1เดือนเหมือนจะดีขึ้นพอหมดหยุดกินไป1เดือนก็กลับมาเป็นอีกอย่างงี้ต้องกินคอลลาเจนไปตลอดถูกไหมคะถูกครับแล้วก็ต้องลดน้ำหนักด้วยถ้าเกิดน้ำหนักมันเยอะนะเพราะว่าถ้าน้ำหนักยังเยอะอยู่ต่อไปคอลลาเจนมันก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ LDL คืออะไร LDL คือ Low Density Lipoprotein ก็คือเป็นไขมันชนิดหนึ่งนะครับไขมันกับโปรตีนชนิดหนึ่งแต่เอาจริงๆเนี่ยเอ่อมันมีความซับซ้อนมากกว่านั้นนะ LDL ที่เราพูดถึงกันเนี่ยคือ LDL cholesterol นะครับ Low Density Lipoprotein คือ Lipoprotein เนี่ยมันเป็น Lipo คือ lipid แปลว่าไขมันโปรตีนก็คือโปรตีน Lipoprotein คือเป็นโปรตีนกับไขมันมาอยู่ด้วยกัน หน้าที่ของมันก็คือขนส่งคอเลสเตอรอลขนส่งไตรกลีเซอไรด์ซึ่งมันเป็นไขมันที่ต้องเอาไปใช้ทำอะไรสักอย่างในร่างกายนี่แหละนะครับการที่มันมีเยอะเกินไปก็ไม่ดีเพราะว่ามันจะทำให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือดได้การที่มันมีน้อยเกินไปบางคนก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีอยู่กลางๆนี่แหละที่เราจะต้องใช้มันนะฮะทีนี้ตัว low density lipoprotein cholesterol เนี่ยถ้าไปฟังมาเยอะๆมันก็จะมีแยกย่อยออกไปอีกเป็นชนิดsmall dense นะครับ แล้วก็ large buoyance นะครับ small dense คือมันจะเล็กมากๆเล็กและมีความหนาแน่นสูงนะครับกับชนิดตัวใหญ่ๆที่มันจะเหมือนกับทุ่นลอยน้ำจะตัวเบาๆไม่ค่อยมีความหนาแน่นเท่าไรนะครับนี่เป็นชนิดของ LDL แล้วก็มีอยู่ที่แบบอยู่ตรงกลางด้วยก็เคยมีความเชื่ออยู่ช่วงหนึ่งว่าเอ๊ะถ้าขนาดมันยิ่งเล็กเนี่ยมันยิ่งอันตรายนะครับแต่ว่าตอนหลังก็พบว่ามันไม่ใช่แล้วมันขึ้นอยู่กับว่ามันมีจำนวนกี่ตัวกันแน่ถ้ามันมีจำนวนตัวเยอะๆต่อให้มันตัวใหญ่ก็อันตรายอยู่ดีนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นอันที่ influencer อาหารเสริมหลายๆคนน่ะ โดยเฉพาะท่านหนึ่งเนี่ยเข้าใจผิดมาตลอดเลยคิดว่าไอ้ตัวใหญ่มันไม่เป็นไรนะครับแล้วตัวใหญ่บางทีเกิดจากการกิน Keto เยอะๆนะครับจริงๆ Keto เยอะๆเนี่ยมันก็มีวิธีเหมือนกันนะถ้าเราไม่อยากจะให้ LDL มันสูงนะครับไม่ว่าจะตัวใหญ่ตัวเล็ก
วิธีก็คือท่านลองไปกินพวกน้ำมันที่มันไม่อิ่มตัวสิครับลองสลับจากน้ำมันหมูไปกินน้ำมันไม่อิ่มตัวมันมี Influencer บางคนเนี่ยคือเขาเข้าใจ Keto ไม่ถูกต้องเลยสักนิดเดียวนะครับเขาเชื่อว่ากิน Keto เนี่ยคือกินไขมันหมูเข้าไปได้เยอะๆหมู3ชั้นเนี่ยกินเข้าไปได้ตามสบายเลยแล้วมันก็จะไม่ก่อโรคอะไรด้วยนะครับแล้วไปตรวจ LDL ได้300-400อะไรอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยคือไม่ปลอดภัยนะครับขนาดเป็นนักวิจัยที่เขาทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องไขมันเขากิน Keto เองด้วยเขายังไม่ทำแบบคนนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องระวังเวลาที่เราไปฟังอะไรที่มันสุดโต่งมาเนาะเพราะว่าร่างกายของเราเขาไม่รับผิดชอบให้เรานะครับต้องลองดูดังนั้นตอนนี้เรารู้ว่าจำนวน LDL ว่ามันมีจำนวนเยอะแค่ไหนนะครับมันมีความสำคัญมากกว่าขนาดของมันนะครับและที่สำคัญตอนนี้มันมีมากกว่านั้นอีกคือถ้าเราอยากจะต้องการรู้ความเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดของเราตันเนี่ยเอ่อมันต้องไปตรวจตัวหนึ่งชื่อว่า ApoB นะครับมันมี ApoB 100 ApoB 47แต่เราพูดถึง ApoB 100แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวเนี้ยหมอหลายคนก็ไม่ค่อยตรวจยกเว้นว่าเป็นหมอที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของระบบไขมันโดยตรงนะครับเขาจะรู้นะครับอืม แต่เรื่องนี้ผมก็ไม่เคยเอามาพูดนะเพราะว่ามันเฉพาะเจาะจงมากจนเกินไปแล้วก็ยังไม่เป็นมาตรฐานที่เราใช้ในการรักษาคนไข้แต่ถ้าเอาจริงๆอะเอาตามแบบงานวิจัยล่าสุดความรู้องค์ความรู้ล่าสุดจริงๆอะถ้าเราจะรักษาใครสักคนเพื่อลดโอกาสในการเกิดหลอดเลือดตันตามที่ต่างๆนะครับมันจะต้องลดจำนวน ApoB ลงให้ได้ LDL ยังไม่สำคัญเท่า ApoB เลย Triglyceride ก็ไม่สำคัญเท่า ApoB เพราะ ApoB เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบบ่งบอกทุกอย่างอะนะครับเอาไว้ถ้าเกิดว่าผมพอมีเวลาจะมาอธิบายว่าทำไมมันถึงบ่งบอกอย่างนั้นได้แล้วกันแต่วันนี้ก็ข้ามไปก่อนเอาเป็นว่ามันสำคัญแล้วก็ไม่ต้องไปบอกให้หมอเขาตรวจให้คุณนะครับเพราะว่าหมอหลายคนเขาก็ไม่รู้จักตัวนี้นะครับตรวจไปเขาก็งงอยู่ดีเพราะว่ามันไม่ใช่การรักษามาตรฐานมันไม่ใช่ตัวที่เราตรวจแบบเป็นมาตรฐานนะครับต้องเป็นคนเฉพาะทางถึงจะทราบเรื่องนี้เท่านั้นเองนะครับ HDL สูงมากไม่มีปัญหาไม่ต้องทำอะไรนะครับคือ HDL สูงมากเนี่ยจริงๆสูงมากๆอะมีปัญหานะแต่มันทำอะไรไม่ได้ไม่มียาอะไรที่มันไปลดมันลงมาได้นะครับทำอะไรไม่ได้ดังนั้นคือถ้ามันสูงท่านก็ต้องปล่อยมันไปครับทำได้แค่ทำใจนะครับคอลลาเจนมีความจำเป็นแค่ไหนรู้ได้อย่างไรว่าต้องเสริมคอลลาเจนไปฟังคลิปเรื่องของคอลลาเจนที่ผมเคยทำไว้เลยครับมีอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคนที่โกหกบิดเบือนเพื่อผลประโยชน์จะเลิกโกหกได้ไหมครับไม่ได้ครับตราบใดที่ยังมีผลประโยชน์อยู่ ไม่ชอบกินโอรีโอคิดว่ามันหวานแหลมลองผสมกับอย่างอื่นเข้าไปสิครับโอรีโอมันก็อร่อยนะครับผมก็ชอบกินปวดหัวจี๊ดๆข้างซ้าย5วิหายไปไม่ได้เป็นตลอด1วันถ้ากังวลก็ไปตรวจครับแต่เวลาไปตรวจเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะย้ำหลายรอบแล้วเวลาไปตรวจถามหมอที่เขาตรวจเขาให้ละเอียดเลยให้เข้าใจว่าเราเป็นอะไรถ้ากลับไปบ้านแล้วกินยาไม่หายแล้วต้องทำยังไงนะครับอะไรบ้างที่ต้องระวังพวกเนี้ยต้องถามหมดเลยนะเพราะไม่งั้นเนี่ยก็หลายคนพอกลับมาปุ๊บ หมอก็ไม่ได้บอกอะไรไม่อธิบายให้ยามากินกังวลว่าจะกินยาตัวนี้ได้ไหมเดี๋ยวกินแล้วตับไตพังแล้วก็มาถามผมแล้วผมจะไปทราบได้ยังไงล่ะครับเพราะว่าหมอเขาเป็นคนตรวจเขามีข้อมูลทุกอย่างแต่ผมไม่มีอะไรสักอย่างแล้วมาให้ผมเดาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้องถูกไหมครับไอ้อย่างงี้มันแบบสุดยอดไม่ยุติธรรมเลยนะเหมือนคุณทำข้อสอบแล้วอยู่ๆก็เอาข้อสอบมาให้ผมทำโดยที่ไม่ให้ผมศึกษาอะไรเลยอะมันไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับดังนั้นอาการถ้าแบบเนี้ยถ้าคุณกังวลนะคุณต้องไปตรวจนะครับผมตัดผมใหม่ไม่ได้ตัดผมนะครับตอนนี้ไม่ได้ตัดผมอะไรเลย แม่ตรวจสุขภาพน้ำหนักขึ้น5โลคอเลสเตอรอลลดลงให้คุณแม่ทานยาลดไขมันเป็นไปได้ไหมที่น้ำหนักขึ้นแต่คอเลสเตอรอลลดลงเป็นไปได้ครับคนผอมก็คอเลสเตอรอลสูงได้นะบางคนเนี่ยผอมเลยแต่คอเลสเตอรอลสูงปี๊ดเลยนะครับก็เป็นได้อยู่ดีดังนั้นเนี่ยมันก็มันก็จะมีแบบนี้เหมือนกันไม่ได้แปลว่าผอมแล้วคอเลสเตอรอลต้องต่ำนะตรงกันข้ามนะครับแล้วไม่ได้แปลว่าอ้วนคอเลสเตอรอลต้องสูงนะครับมันคนละอย่างกันเลยนะครับไขมันใต้ผิวหนังกับไขมันที่อยู่ในเลือดเราอะมันไม่ใช่อย่างเดียวกันนะครับ งั้นบางคนที่บอกว่าไปดูดไขมันแล้วเดี๋ยวไขมันในเลือดมันจะตกลงด้วยไม่จริงครับมันคนละอย่างกันนะดูดไขมันไปไขมันในเลือดไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับออกกำลังกายทุกเย็นก่อนนอนกลางคืนชอบปวดตัวข้อสะโพกเกิดจากการออกกำลังกายหนักเกินไปน่าจะออกกำลังกายหนักแล้วก็ผิดท่าด้วยแหละครับหายโควิดทิ้งร่องรอยในปอดได้ไหมครับได้ครับถ้ามันเป็นเยอะก็จะมีปัญหาในปอดได้แต่ว่าร่องรอยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่ามันกลายไปเป็นพังผืดหรือยังถ้ามันเป็นพังผืดแล้วไม่มีทางหายครับไม่มีทางหายฟังไว้เลยนะ มันเหมือนแผลเป็นในปอดอะมันไม่มีทางหายมันจะเสียแล้วเสียเลยแต่ถ้ามันยังอยู่ในขั้นตอนการอักเสบเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นได้อาจจะเฉยๆนะเพราะบางทีการอักเสบก็กลายไปเป็นพังผืดในที่สุด
แล้วก็บางส่วนเนี่ยมันก็จะหายของมันเองไม่มีอะไรที่ทำให้มันหายไปได้ไม่มียาไม่มีสมุนไพรหรืออะไรที่ทำให้มันหายไปได้ผมบอกงี้ก่อนเลยนะไม่งั้นหลายๆคนจะพยายามจะไปหาอะไรมาล้างพิษปอดจะไปฉีดโน่นฉีดนี่กินอะไรแปลกๆเข้าไปเอ่อก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมายกเว้นว่าท่านเสียเงินสบายๆแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นว่าได้ทำอะไรสักอย่างแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับอืมเทคนิคการวิ่งประหยัดเวลาก็ดีครับก็เหนื่อยก็สนุกดีนะครับ เมษาสัมภาษณ์เข้าเรียนเป้าหมายที่ตั้งไว้ทำได้หมดถ้าสัมภาษณ์อ้างอิงผมด้วยก็แล้วแต่นะครับถ้าอ้างอิงผมแล้วก็เกิดคนที่เขาสัมภาษณ์เราเขาหมั่นไส้ขึ้นมาทีก็อาจจะอดงานก็ได้นะครับอดเรียนก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่สัมภาษณ์เขาเขาโอเคกับผมเขาอาจจะให้คุณเข้าไปเรียนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ดวง TikTok มีคลิปบอกให้กินน้ำมันมะกอกวันละช้อนจะมีอันตรายหรือเปล่ากินคู่กับน้ำมันตับปลาก็มันก็กินได้นะตราบใดก็ตามที่คุณหมั่นตรวจร่างกายคือของพวกนี้ถ้าเราจะกินอะไรแปลกๆเข้าไปในร่างกายเนี่ยผมแนะนำว่าจะต้องมีการตรวจร่างกายตรวจเลือดอยู่สม่ำเสมอให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหากับเราเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกันคนหนึ่งทำแบบหนึ่งได้ประโยชน์อีกคนหนึ่งทำอาจจะไม่ได้ประโยชน์ก็ได้อย่างเช่นเอาง่ายๆเลย พวกคุณทั้งหลายเนี่ยถ้ามาออกกำลังกายพร้อมกับผมเนี่ยแล้วออกเหมือนผมเป๊ะทุกอย่างนะพวกคุณอาจจะแย่เลยก็ได้แต่ผมอาจจะได้ประโยชน์คือกล้ามเนื้อมันใหญ่ขึ้นแข็งแรงมากขึ้นแต่คุณอาจจะแย่ไปเลยเพราะว่าเกิดการบาดเจ็บเนื่องจากคุณไม่เคยออกกำลังกายหนักขนาดผมมาก่อนก็ได้ถูกไหมครับดังนั้นอันหนึ่งที่ดีสำหรับคนคนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ดีสำหรับอีกคนหนึ่งก็ได้หรือถ้าให้ผมไปวิ่งเหมือนนักวิ่งมาราธอนที่เขาวิ่งกันทุกวันผมก็ปวดขาตายเลยก็คงจะบาดเจ็บนะแทนที่จะได้ประโยชน์ผมก็ได้โทษแทนนะครับดังนั้นแต่ละคนจะไม่เหมือนกันก็จำเป็นจะต้องมีการตรวจสม่ำเสมอนะ ออกกำลังกายเวตเทรนนิงทุกวันทำ IF ผสมด้วยก็ดีแต่ไม่สามารถลดไขมันหน้าท้องแถวสะดือได้เลยกล้ามขึ้นแต่ไขมันอยู่เหมือนเดิมทำไงดีครับทำใจเลยครับบางคนมันเป็นแบบนั้นน่ะแล้วก็บางทีมันขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เรากินเนี่ยเรากินอะไรต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเรามีฮอร์โมนความเครียดมากขึ้นนะครับไขมันมันจะไม่ลดนะ ฮอร์โมนความเครียดนี่ไม่ใช่หมายความว่าเราคิดเรื่องอะไรสักอย่างที่เราเครียดๆอย่างเดียวนะครับแต่มันหมายถึงความเครียดทางร่างกายด้วยความเครียดทางร่างกายเกิดได้ยังไงเช่นคุณออกกำลังกายมากเกินไปนะครับคุณทำ IF แบบสุดๆมากเกินไปจนร่างกายมันเครียดแล้วคอร์ติซอลหลั่งคอร์ติซอลเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนซึ่งเก็บไขมันไว้แกนกลางของร่างกายเช่นหน้าคอพุงนะครับต้นแขนอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเก็บไอ้พวกไขมันไว้บริเวณนั้นน่ะดังนั้นถ้าเกิดคุณมีความเครียดเยอะนะไอ้พวกเนี้ยมันไม่หายไปไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณออกกำลังกายเนี่ยมันมันเยอะจนเกินไปหรือเปล่าหรือทำ IF หนักจนเกินไปไหมที่ว่ากินมื้อเดียวเนี่ยมันกินเพียงพอหรือเปล่ากินพอให้ร่างกายรู้สึกปกติไหมหรือว่าไอ้ที่ทำอยู่ทั้งหมดเนี่ยมันเครียดเหลือเกินร่างกายมันไม่ค่อยไหวมันรู้สึกว่าอ่อนล้าอ่อนเพลียง่ายๆไอ้อย่างเงี้ยถ้ามันอ่อนล้าอ่อนเพลียง่ายๆรู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงมันก็ไม่ค่อยสดชื่นเลยแฮะอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะแปลว่ามันอาจจะมากเกินไปแล้ว แล้วก็บางทีอาจจะพักผ่อนไม่พอด้วยนะครับต้องไปดูพวกนี้งานวิจัยของ Harvard ล่าสุดอีกแล้วไอ้พวกชอบอ้างอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยนะครับใช้คุกกี้ Oreo 12วันดิลด LDL ดแอลได้71%ดีกว่า Rosuvastatin ได้แค่35% Oreo ดีกว่า Statin เฉยเลยใครเนี่ยไร้สาระใครเขาไปทำงานวิจัยอย่างเงี้ยพวกชอบอ้างงานวิจัย Harvard นี่ไม่ดูกันบ้างเลยเหรอว่าเขาเขียนอะไรไว้ข้างในพวกเนี้ยตื่นเต้นแบบตกใจไปกับอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมถึงไม่ค่อยชอบให้คนอ้างงานวิจัยอะไรต่างๆไงเพราะว่าเขาอ่านกันไม่เป็นน่ะนะพอแค่อ้างว่ามีอะไรวิจัยเสร็จปุ๊บใช่ไหมคือคนเราอะมันจะเชื่ออะไรมันจะมีอะไรอยู่ในหัวอยู่แล้วนะครับแล้วเวลาพอบางคนเนี่ยเชื่อคนง่ายก็ไปฟังบอกเอ๊ะเขามีคำแนะนำอะไรสักอย่างจากมหาลัยนั้นมหาลัยนี้ก็เชื่อไปก่อนทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเข้าไปอ่านตัวเนื้องานจริงไม่ได้อธิบายอย่างนั้นเลยเขาต้องการอธิบายอย่างอื่นเลยนะครับเหมือนที่อาจารย์บางคนเนี่ยเอาการทดลองของวัคซีนโควิดตัวหนึ่งมาอ้างบอกว่าถ้าฉีดเยอะแล้วเนี่ย T cell เนี่ยมันจะอ่อนแอลงมันจะไม่สามารถตอบสนองได้ดีนะครับก็ทำให้ภูมิต้านทานเราอ่อนแอนะครับคือก็แปลว่าเฮ้ยอย่างงี้ฉีดวัคซีนโควิดมันก็ต้องแย่ลงภูมิต้านทานอ่อนแอเปล่าเลยครับเปล่าเลยอาจารย์คนนี้แบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อเป็นระดับเทพนะสรุปผิดอ่านผิดได้ยังไงคือลองไปถามคนที่เขาทำงานวิจัยตัวนี้เลยสิครับถามเจ้าของงานวิจัยเลยเขาทำอย่างงั้นเขาจุดมุ่งหมายของเขาเนี่ยแล้วก็ผลที่เขาอ่านออกมามันแปลว่า อย่าฉีดบ่อยจนเกินไปฉีดบ่อยของเขาคือแบบทุก3เดือนคุณฉีดเข้าไปครั้งหนึ่งอะอย่างเงี้ย T cell มันแย่แน่นอนแต่ถ้าปีละครั้งเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับการฉีดบ่อยเนี่ยสามารถทำได้ในช่วงบูสต์ในช่วงแรก
เช่นถ้าไม่เคยฉีดมาก่อนฉีดเข็มหนึ่งแล้วอีกเดือนหนึ่งฉีดอีกเข็มหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยได้แล้วก็อีก6เดือนก็ฉีดอีกเข็มหนึ่งอย่างงี้ก็ได้หรือคนที่ภูมิต้านทานอ่อนแอมากๆก็อาจจะต้องฉีดบ่อยหน่อยเช่น1เดือนแล้วก็เว้นอีก1เดือนแล้วก็เว้นอีก1เดือนทั้งหมด3เข็มอย่างเงี้ยถือเป็นการบูสต์ในตอนแรกแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะทุก6เดือนถึง1ปีอันนี้ไม่ถือว่าบ่อยเกินไปนะครับงั้นอาจารย์ท่านเนี้ยก็ไปตีความงานวิจัยนี้ผิดๆแล้วก็ไปโคกับอาจารย์อีกคนหนึ่งโอ๊ยมั่วไปหมดแล้วอะไรก็ไม่รู้นะครับผมฟังแล้วก็รู้สึกว่า เนาะขนาดระดับอาจารย์มันยังเป็นแบบนี้เลยก็เลยทำให้วงการทางการแพทย์มันเชื่อลำบากหน่อยแล้วนะครับทีนี้ผมก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเกิดคุณจะเชื่ออะไรเดี๋ยวนี้นะครับอย่าเชื่อคนที่คนเดียวอย่าเชื่อผมอย่าเชื่อศาสตราจารย์ Diane Sone ให้คุณฟังหน่วยงานที่มันเป็นหน่วยงานใหญ่ๆอะนะครับเช่น CDC WHO หรืออะไรพวกเนี้ยทั้งหมดนะครับเพราะว่าคนเหล่าเนี้ยที่เขาทำงานอยู่ในองค์กรเหล่าเนี้ยเขามีความเชี่ยวชาญสูงมาก ไม่ใช่มีแค่ศาสตราจารย์1คนนะเขามีศาสตราจารย์เป็นหมื่นคนในนั้นเลยนะแล้วเขาก็ต้องทำการอ่านทุกอย่างแล้วก็ออกมาให้คำแนะนำดังนั้นรอฟังจากเขาถ้าเขาไม่บอกอะไรก็ไม่ต้องสนใจก็เหมือนกรณีนี้เหมือนกันถ้า Harvard เนี่ยบอกว่าเป็นแบบนี้ไร้สาระผมไม่เชื่อหรอกครับว่าเขาออกมาแล้วก็มันสรุปได้แบบนั้นจริงๆนะมันต้องไปหาข้อสรุปอย่างอื่นเสียมากกว่านะครับมันต้องดูกันแบบนี้แหละนะไตรกลีเซอไรด์156น่ากลัวไหม อาจจะน่ากลัวในบางกรณีครับ ต้องมีคอนเท็กซ์หรือบริบทมากกว่านี้ปีวัคซีนมีหวังในระยะใกล้ๆไหมครับ ไม่มีครับ ตอนนี้ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ วิ่งประจำแล้วหัวใจเต้นช้าถือว่าปกตินะครับโรซี่ซ่อนตัวอยู่ครับ ขอบคุณคุณลบชังนะครับที่สนับสนุนมาเนาะยกของหนักกระดูกสันหลังเครื่องมีวิธีรักษานอกจากผ่าตัดไหมครับมันขึ้นอยู่ว่าเคลื่อนมากเคลื่อนน้อยถ้าเคลื่อนมากยังไงก็ต้องผ่าครับเช่นว่าถ้ามันกดเส้นประสาทไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วมันกดมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ไม่ผ่าไม่ได้นะเดี๋ยวมันเป็นอัมพาตนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเคลื่อนธรรมดาแล้วไม่ได้กดอะไรเลยก็ไม่ต้องทำอะไรครับมันก็อาจจะมีการทำกายภาพบางกรณีก็อาจจะมีให้ใส่ตัวพยุงกระดูกสันหลังขึ้นอยู่กับว่าความรุนแรงของมันเป็นมากน้อยแค่ไหนซึ่งตรงเนี้ยก็ถามเอาจากหมอกระดูกที่เขาตรวจเลยก็ได้นะครับเพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนนะการรักษาแต่ละแบบเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับความรุนแรงที่เป็นด้วยนะครับคุณตาเป็น pneumonia น้ำท่วมปอดไปแล้วไอแล้วเจ็บมากใช้ยาแก้ไอหรือยาแก้ปวดตอนไหนแอดมิตแล้วปวดมีแต่พารานอนไม่ได้เลยอันนี้ควรจะต้องถามคุณหมอที่โรงพยาบาลนะต้องถามหมอที่โรงพยาบาลเลยเพราะว่าบางทีมันก็จะมีปัญหาได้แล้วไอ้จริงๆไอเนี่ยมันต้องให้ไอออกมายาที่เราให้ในคนที่อายุเยอะเนี่ยมีปัญหาทุกตัวนะครับมีปัญหาทุกตัวอาจจะมีปัญหามากปัญหาน้อยมันก็มีได้เพราะว่าบางคนน่ะกินเข้าไปแล้วทำไมคุณตาดูเพี้ยนคือแบบคุยไม่รู้เรื่องเลยเห็นผีอะไรอย่างงี้ขึ้นมานะครับโวยวายอย่างเงี้ยนะครับพวกเนี้ยมันจะเป็นปัญหาของยาหลายๆตัวที่เราให้กันในโรงพยาบาลลองไปถามหมอเขาดีที่สุดนะครับกรณีแบบนี้ถ้าเจ็บมากๆเนี่ยบางทีอาจจะใช้เป็นตัว Tramadol ในคนอายุเยอะขนาดเนี้ยนะครับ แต่ Tramadol ก็ต้องไปตรวจหัวใจด้วยนะว่ามันมีปัญหาอะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะครับ Skin test แพ้ไรฝุ่นแมลงสาบแมวระดับรุนแรงนะครับที่ไทยมันใหม่มากคิดยังไงการปลูกภูมิก็ทำได้มันก็ไม่ได้ใหม่มันเก่าแล้วอะครับสมัยผมเรียนที่ไทยยังมีแล้วเลยครับนะตอนนั้นก็20-30ปีที่แล้วอะนะยังมีเรื่องนี้เลยดังนั้นถ้าใช้หมอที่เขาทำด้านของภูมิแพ้เป็นพิเศษนะครับก็ให้เขาทำไปเถอะครับนะดีถ้าเกิดว่าเราสงสัยแล้วเราก็ถามเขาไปตรงๆเลย ยาฆ่าเชื้อแล้วมีอาการท้องเสียสลับท้องผูกซื้อ Biotic มาขับถ่ายดีจำเป็นต้องกินต่อไปเรื่อยๆไหมครับอันนี้แล้วแต่เลยครับแล้วแต่ชอบเลยบางคนพอหมดแอนติไบโอติกก็หยุดกินก็ได้บางคนก็อยากจะกินต่อแล้วแต่เลย L-Arginine ดีไหมครับไม่ได้ช่วยอะไรครับพวกกรดอะมิโนหลายๆอย่างนะ L-Arginine L-carnosine Glutamine อะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยได้มีประโยชน์เท่าไรในการสร้างกล้ามถ้าคุณจะเล่นกล้ามคุณอยากจะกินพวกเนี้ยตามสบายเลยนะครับ แต่ถ้าถามผมรู้สึกว่ามันเปลืองตังค์อะมันไม่ได้ช่วยอะไรสำหรับผมเลยนะเออผู้ป่วยที่ออกซิเจนเลี้ยงสมองไม่พอก็มันขึ้นอยู่กับว่าสมองเขาขาดออกซิเจนไปนานแค่ไหนแล้วนะครับถ้าขาดไปนานแล้วสมองเขาไม่ทำงานอันนี้คือเสียชีวิตแล้วนะในทางกฎหมายทางแพทย์เนี่ยถือว่าเสียชีวิตแล้วเพราะสมองทำงานไม่ได้แล้วนะครับอืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันคุณต้องการถามในกรณีแบบไหนนะครับถามในกรณีที่มันสมองยังไม่เสียไปหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสมองเสียแล้วเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็คือลองไปฟังคลิปเรื่องผู้ป่วยติดเตียงที่ผมเคยทำไว้
แล้วก็ฟังเรื่องของไลฟ์ที่ผมทำเรื่องผู้ป่วยติดเตียงไปนะครับเป็นคนกล้ามใหญ่แล้วอยากลดกล้ามให้ดูลีนขึ้นทำยังไงเหรอครับก็ไม่ได้ยากอะไรจริงๆก็ลดปริมาณที่เรากินลงก็พอนะครับลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตลงลดปริมาณโปรตีนลงแค่นั้นเลยนะครับแล้วก็ออกกำลังกายเหมือนเดิมแต่ว่าแทนที่จะไปเน้น hypertrophy range เราก็ไปเน้นแบบเอ่อ high repetition แทนที่จะแบบ6ที10ทีอย่างเงี้ยเราก็ไปทำสัก30ทีไปเลย20-30ทีไปเล่นเรนจ์นั้นแล้วก็ลดความหนักให้มันเบาลงนะครับกินผลไม้น้ำย่อยยังไม่หลั่งน้ำย่อยจะทำงานตอนที่เรากินเนื้อสัตว์เท่านั้นไม่จริงครับมันออกมาทั้งคู่แหละครับการล้างพิษเป็นที่นิยมโดยการงดโปรตีนทุกชนิดประมาณ2วัน Detox ไม่เกิดประโยชน์อะไรครับวิชาการ Public Health Collaboration FBS 87และ A1C ปกติเช่น5.2%ก็เป็นเบาหวานได้ คิดว่าอย่างไรโ o m a r คิดว่าไม่สมควรใช้วิธีนี้ครับส่วนตัวผมนะผมคิดว่าการที่คุณจะยิ่งไปหาวิธีการตรวจที่มันไวมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเสียเวลา HOMA-IR มันเป็นการตรวจว่าเรามีภาวะการดื้ออินซูลินหรือยังมันไม่ได้บอกว่าเราเป็นเบาหวานหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าคุณตรวจ HOMA-IR เนี่ยมันไม่อยู่ใน criteria ของเบาหวานนะ ไม่อยู่เลยนะครับ criteria ของเบาหวานเนี่ยมันมีแค่ fasting blood glucose A1C อีกอย่างหนึ่งที่มีก็คือ OGTT แค่นั้นเอง3อย่างมันยังไม่มีอย่างที่4ยังไม่มี HOMA-IR ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงวิชาการจริงๆแล้วต้องการดูภาวะ insulin sensitivity จริง insensitivity จริงๆเนี่ยก็ต้องดู HOMA-IR นะครับก็ต้องตรวจแบบนั้นแต่ถ้าในทางปฏิบัติถามว่าตรวจแบบนั้นแล้วมันได้ประโยชน์อะไรไหมไม่ได้ประโยชน์อะไรทั้งสิ้นได้แค่เตือนแล้วว่าเฮ้ยคุณเสี่ยงแล้วนะแต่ว่าตอนนี้คุณปฏิบัติตัวดีเป๊ะเลย ไขน้ำตาลของคุณดีเป๊ะเลยแล้วต้องถามว่าต้องทำอะไรไหมไม่ต้องทำอะไรครับทำอย่างที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ยดีแล้วจะไปตรวจทำไมให้มันเสียเวลานะครับร่างกายคุณดื้ออินซูลินดื้อครับแต่ตอนนี้น้ำตาลคุณไม่ดีเป๊ะเลยก็ไม่มีปัญหาครับถูกไหมครับแค่นั้นเลยง่ายๆเลยนะครับอืมเออผมลองเปรียบเทียบอะไรแปลกๆให้คุณฟังดีกว่าน้ำตาลเนี่ยโดยทั่วไปเราตรวจ fasting blood sugar เนี่ยเราจะได้ประมาณสัก100มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับหรือต่ำกว่านะครับตีว่าเล็ก100แล้วกันคิดง่ายๆ100เนี่ยในคนทั่วไปน้ำหนักปกตินะสมมุติน้ำหนักสัก70นะครับคนน้ำหนัก70เนี่ยจะมีเลือดอยู่ประมาณสัก5ลิตรนะครับมันมีวิธีคำนวณจริงๆถ้าใครสนใจมาเรียนกับผมเนี่ยก็ผมจะสอนวิธีคำนวณว่าเลือดของคนเราหรือพลาสมาพวกเนี้ยที่เป็นส่วนของเหลวที่อยู่ในเลือดเราเนี่ยคือเอา70ไปคูณด้วยน้ำหนักที่ควรจะเป็นนะครับไม่ใช่น้ำหนักที่แบบอ้วนอะไรเงี้ยพวกนั้นต้องมีตัวแปรเปลี่ยนนะครับแต่เอาเป็นคนน้ำหนักปกติแล้วกันถ้าหนัก70คูณ70เข้าไปก็ได้49ใช่ไหมครับก็ได้4,900ซีซีซึ่งก็คือประมาณ5ลิตรนั่นเองการที่มีน้ำตาลเนี่ย100มิลลิกรัม per deciliter เนี่ยมันหมายความว่าในคนที่หนัก70นั้นจะมีน้ำตาลอยู่ประมาณสัก5กรัมในเลือด5กรัม5กรัมนี้แค่ไหนช้อนเล็กๆเองนะครับช้อนเล็กๆเองนะแล้วถามว่าคนเป็นเบาหวานเราวินิจฉัยที่น้ำตาล126ขึ้นไป2ครั้ง126นี่คือแค่ไหนก็มากกว่าคนที่มัน100ขึ้นไปอีกกระจึงหนึ่งอะเหมือนกับคุณมีน้ำตาลช้อนหนึ่งแล้วก็เติมเข้าไปอีกนิดเดียวอะแค่นั้นเลยทำให้คุณเป็นเบาหวานได้แล้วนะครับนั่นผมไม่เคยมีคนเปรียบเทียบอย่างงี้ให้คุณฟังมาก่อนใช่ไหมว่าน้ำตาลแค่ไหนอะถ้าแบบเห็นจริงๆอะน้ำตาลแค่เพียงแค่ช้อนเดียวมากกว่านั้นอีกนิดหนึ่งอะทำให้คนคนหนึ่งกลายไปเป็นเบาหวานได้เลยนะใช่ไหมผมไม่ค่อยเห็นคนเขาเปรียบเทียบอะไรกันอย่างงี้แต่ผมเคยลองคิดเล่นๆสมัยที่ผมเรียนอยู่ลองลองคิดดูอะไรเงี้ยหรือบางทีลองคิดดูก็ได้ที่ผมบอกว่าเคยเล่าว่าถ้าคนทั่วไปอะอย่ากินเกลือเยอะนะครับเกลือเยอะที่ว่านี่ก็คือเราไม่อยากให้กินเกิน2กรัมต่อวันถูกไหมครับ2กรัมแล้วในทางการแพทย์เนี่ยคุณเคยสงสัยไหมไอ้น้ำเกลือเนี่ยมันมีเกลือกี่กรัมเออ เฮ้ยงงเปล่านะครับห้ามกินอย่ากินเกลือเยอะอย่ากินเกิน2กรัมบางคนว่าวันนี้เราไปออกกำลังกายมา5กรัมได้ไหม10กรัมได้ไหมได้แต่คุณรู้ไหมน้ำเกลือขวดหนึ่งมันมีเกลือกี่กรัมน้ำเกลือ normal saline เนี่ยขวดลิตรเนี่ยมันคือ0.9% normal saline มันมีเกลืออยู่ทั้งหมด9กรัมครับ9กรัมคือขวดเดียวเนี่ยเกลือเยอะเกินพอของวันนั้นเลยอะนะครับคุณไม่ต้องไปกินเกลืออีกเลยอะแค่ขวดเดียวมันก็เกินแล้วอะนะครับ
แล้วหมอก็ไม่ค่อยมีใครพูดกันด้วยว่าเฮ้ยมันมีเกลืออยู่ในนั้นกี่กรัมดังนั้นบางทีถ้าเราเปรียบเทียบให้มันเห็นเป็นตัวชัดๆเห็นภาพชัดๆเนี่ยมันจะบอกได้เลยว่าเฮ้ยอันนี้อันตรายอันนี้ไม่อันตรายนะครับอาข่าวเรื่องครูลงโทษเด็กโดยเข็มมาเจาะปากนักเรียนอันนี้ยังไม่เคยดูเลยนะครับ อันนี้ผมว่ามันก็ไม่ดีอะมันก็ติดเชื้ออะไรต่างๆได้นะบาดเจ็บอีกต่างหากนะครับเชื้อดื้อยาจากผู้บริจาคอันนี้มันไม่ผู้บริจาคไม่น่าจะมีเชื้อดื้อยาติดอยู่นะแต่มันก็ไม่ควรทำแบบนั้นน่ะถ้าจริงๆบางทีผมกับเห็นด้วยกับการลงโทษของคนสมัยก่อนนะที่มีขึ้นมาในครั้งแรกของโลกก็คือตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับโดนยังไงก็ทำยังไงกับเขาก็โดนอย่างนั้นกลับไปเช่น อันนี้เอาเข็มไปเจาะปากนักเรียนใช่ไหมตอนครูโดนลงโทษก็เอาเข็มเจาะปากครูเลยสิครับนะทำอย่างงั้นเลยคนที่ฆ่าหันศพตอนจะตายเราก็ประหารชีวิตแบบฆ่าหันเขาเลยอะไรเงี้ยนะคือเพราะการกระทำแบบเนี้ยมันไม่ค่อยดีอะนะครับแล้วบางทีเราก็แค่ติดคุกอะไรงี้เหรอใช่ไหมครับติดคุกออกมาอ้าวกลายเป็นขาใหญ่กว่าเดิมอีกกลายเป็นกร่างกว่าเดิมเพราะว่าเราเคยติดคุกมาออกมาก็ไม่มีใครกล้ายุ่งกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแบบนี้มันก็ยิ่งเป็นอันตรายถูกไหมครับเหมือนก็เข้าไปอยู่เล่นๆเดี๋ยวก็กลายไปเป็นขาใหญ่ในคุกออกมาอย่างเงี้ยคือก็คงมีคนขู่ว่าเฮ้ยคนแบบนี้ติดคุกตอนแรกเข้าไปนะถ้าเกิดว่าเราไปข่มขืนไปทำอะไรคนที่เขาอ่อนแอกว่าเข้าไปในคุกก็จะโดนซ่อมโดนรับน้องอะไรเงี้ยครับแล้วถ้าเกิดคุณเข้าไปแล้วคุณโดนรับน้องสักพักแล้วคุณกลายไปเป็นขาใหญ่ออกมาจากคุกแล้วไงอะยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับยิ่งใหญ่กว่าตอนเข้าไปในคุกยิ่งคนกลัวคุณใหญ่ก็แปลว่าเหมือนคุณส่งปีศาจตัวเล็กเข้าไปแล้วได้ปีศาจตัวใหญ่ออกมา อย่างงี้เหรอครับนะถ้าเป็นผมนะผมก็คิดว่าไอ้เคสแบบอย่างเงี้ยนะถ้ามันออกมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยนะยิ่งแย่ใหญ่ที่สำคัญประเทศไทยเนี่ยหรือประเทศใดๆก็ตามผมยังคิดว่ามันไม่มีการติดตามคนที่ออกมาจากคุกอะว่าเขาไปทำอะไรอะ บางคนออกมาแล้วเราก็คงเคยได้ยินคนเนี้ยเข้าคุกเป็นว่าเล่นเลยถูกไหมครับไอ้เข้าคุกเป็นว่าเล่นนี่มันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมมันก็ยิ่งออกมาทำสิ่งที่ไม่ดีซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะว่าไม่ได้กลัวอะไรส่วนบางคนเข้าแล้วก็กลับใจได้แกเป็นคนดีนะครับดังที่เราก็เคยเห็นหลายๆคนที่กลับใจเป็นคนดีได้เลยนะครับซึ่งก็ดีด้วยแต่มันไม่มีระบบไหนของราชการที่ติดตามไอ้คนเหล่านี้ว่าออกมาจากคุกแล้วมันดีไม่ดีใช่ไหมครับก็เลยมีปัญหาใหญ่นะครับอืมอาการเปลี่ยนแปลงเจ็บคอบ่อย ขอวิธีฟื้นตัวอย่างมีประสิทธิภาพหน่อยไม่ได้มีอะไรอะครับคุณต้องหลีกเลี่ยงพวกฝุ่นต่างๆ PM 2.5ที่ประเทศไทยที่มันมากับอากาศที่เปลี่ยนแปลงนี่แหละครับเพราะว่านั่นแหละครับที่ทำให้คุณเจ็บคอง่ายในตอนเนี้ยนะครับปวดหัวจี๊ดๆต้องเจาะเลือดหาความของเลือดก่อนอย่าไปป่วยก็ไปตรวจแหละครับดีที่สุดชกมวยชกกระสอบเป็นคาร์ดีโอหรือเปล่าครับเป็นนะครับ เอ่อถั่วเหลืองเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงจริงไหมครับนิดเดียวไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไรบางคนไปเห็นถั่วเหลืองแล้วบอกว่าเฮ้ยเราเป็นมะเร็งเต้านมเราห้ามกินนะไม่งั้นเดี๋ยวจะยิ่งเป็นใหญ่ไม่จริงครับกินได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะปลายปี22ทำ MRI เส้นเลือดด้านขวาใน AVM มีความเจ็บตึงๆในบางเวลามันจะหายขาดไหมไม่น่าจะหายขาดครับถ้ามันเป็นนานขนาดนั้นแล้วเนี่ยส่วนจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยก็ต้องทำใจอยู่กับมันให้ได้ โดยทั่วไปถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นรุนแรงเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรครับเราปล่อยไว้เลยนะแต่ถ้ามันเป็นมากเนี่ยเราอาจจะไปตรวจซ้ำแล้วก็ให้ยาบางตัวซึ่งยาเนี่ยแน่นอนว่ามีผลข้างเคียงทุกตัวไม่ว่าจะตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะต้องเลือกนะว่าผลข้างเคียงของยาคุ้มกับการที่เราจะใช้มันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเรากังวลก็ไปตรวจซ้ำดูส่วนใหญ่ถ้า Embolize ไปแล้วมันน่าจะหายขาดเลยครับ ผลเอ็กซเรย์ Glomerular Infiltration มีโอกาสเป็นวัณโรคไหมครับมีครับแต่ต้องไปตรวจนะผมตอบไม่ได้ว่าคุณเป็นหรือไม่เป็นนะครับกินไพเกมเพื่อช่วยลดต่อมลูกหมากไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไรครับตัวนี้ไม่มีประโยชน์ใดทั้งสิ้นนะครับแต่ก็แล้วแต่แล้วกันอยากจะกินตามสบายเลยเนาะเคยกินสารในความหวานแต่ไม่รู้สึกมึนหัวก็ดีแล้วครับแต่หลังจากบริโภคสารในความหวานเยอะๆช่วงมีอาการมึนหัวหลังจากนั้นกินสารในความหวานหรือแบบนี้ใช่อาการ Autoimmune หรือเปล่าครับไม่น่าใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณกินแล้วเป็นก็หยุดกินก็ง่ายๆเลยครับนะ วิ่งมาราธอนดีต่อสุขภาพระยะยาวไหมครับไม่น่าจะดีครับมันใช้ร่างกายมากจนเกินไปดังนั้นก็ต้องมีการซ่อมแซมร่างกายให้เพียงพอด้วยนะครับไม่ใช่สักแต่ว่าจะวิ่งอย่างเงี้ยมันบาดเจ็บหมดนะครับถ้าน้ำมันมะพร้าวทำกับข้าวทำให้ LDL เพิ่มขึ้นได้ไหมครับได้ครับ L-carnitine ทำให้เส้นเลือดอุดตันได้ไหมครับไม่ได้ครับกิน Primrose Oil ติดต่อกันเป็นระยะยาวเกิน3 เดือนมีอันตรายผลข้างเคียง
ไม่น่าจะมีครับแต่มันก็ไม่น่าจะได้ประโยชน์เช่นกันเล่นเวตมากขึ้นแต่ค่า A1C ขึ้นจากปีก่อนสายเวตเทรนนิงได้น้ำตาลสะสมแบบนี้ปกติไหมครับถ้ามันยังต่ำกว่า6.5ถือว่าปกตินะครับแต่จริงๆถ้าได้สัก5.7เจ็ดเนี่ยกำลังสวยนะครับคนทั่วไปควรจะอยู่สักประมาณ5.7เจ็ดเนี่ยดีนะครับเรียนแพทย์ต้องใช้กาลามาสูตรก็ดีนะครับ เข่าเสื่อมกระดูกสันหลังหมอให้วิตามินดี20,000ต่ออาทิตย์ถ้าทานคอลลาเจนด้วยก็ได้ครับเล่นเวตกล้ามกล้ามเนื้อกิน2,000แคลยาลดไขมันมีอาการอะไรครับไม่มีอาการอะไรครับท้องผูกหน้ามืดท้องเสียก็หน้ามืดเป็นโรคอะไรครับไม่ทราบเหมือนกันครับคุณต้องไปตรวจดูสิครับนะมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคุณหน้ามืดนะบางทีการเบ่งการที่มีการไปกระตุ้นเส้นประสาทคู่ที่10ของสมองซึ่งเรียกว่า vagus nerve เนี่ยก็จะทำให้บางคนหน้ามืดได้แต่ว่า ทำไมบางคนเป็นทำไมบางคนไม่เป็นต้องไปหาสาเหตุอื่นเช่นคุณมีโลหิตจางปนด้วยหรือเปล่านะครับคุณมีความอ้วนมากๆหรือเปล่าเพราะว่าพวกอ้วนมากๆก็จะเป็นง่ายนะครับการหายใจปกติหรือเปล่านะครับหรือเป็นคนที่คิดมากง่ายๆพวกนี้ก็จะเป็นได้นะครับตรวจสุขภาพประจำปีหลายแพ็กเกจให้เลือกผมเคยทำคลิปไปแล้วครับให้กลับไปดูอันนั้นดูนะครับว่าตรวจสุขภาพประจำปีควรจะเลือกตรวจอะไรดีนะครับมีจุดกดเจ็บกลางหน้าอก 6เดือนเจ็บบ่อยขึ้นแพ้ NSAID 2ตัวหมอให้ยาคลายกล้ามเนื้อและทาก็ดีแล้วครับถ้าสงสัยอะไรก็ไปสอบถามหมอเขานะครับทั่วไปถ้ามันกดเจ็บเนี่ยก็แปลว่าเราเคยมีการเคลื่อนไหวอะไรที่มันผิดปกติบริเวณนั้นทำให้เกิดการบาดเจ็บขึ้นครับกินเหล้ามีประโยชน์ไหมครับไม่มีครับเส้นเลือดขอดที่ถุงกันถ้าทำให้มีบุตรยากมีแนวทางรักษาอย่างไรบ้างแล้วแต่ดวงเลยครับว่าถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะไปผ่าตัดแก้ไขมันแล้วก็ผ่าตัดแก้ไขก่อนที่คุณจะมีปัญหาเรื่องมีบุตรยากเนี่ยมันก็จะหายแต่ถ้าผ่าตัดแล้ว ผ่าตัดหลังจากที่มันเกิดความเสียหายไปแล้วอันนี้ช่วยอะไรไม่ได้แล้วครับนะก็ต้องไปหาหมอทางด้านการเจริญพันธุ์ให้เขาช่วยดูนะครับว่าเขาจะทำอย่างอื่นได้ไหมยาทา Voltaren Gel หมอไม่ได้ให้เอกซเรย์เอกซเรย์ไปก็ไม่ได้เห็นอะไรครับ ปกติถ้ามันกดเจ็บผมก็ไม่เอกซเรย์ด้วยซ้ำไปนะก็ถ้าใช้แล้วไม่ดีขึ้นควรจะกลับไปหาหมอใหม่นะครับเพราะว่าบอกยาตัวนี้มันไม่ได้ผลแล้วลองเปลี่ยนยาตัวอื่นบ้างนะครับถ้าอายุ73ส่วนใหญ่หมอเขาไม่ให้ยาอะไรทั้งสิ้นอะเขาจะให้รอเวลาแล้วก็ให้มันหายเอาเองแล้วก็อย่าไปใช้งานอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มันเจ็บหมายความว่าทำท่าไหนที่มันเจ็บเนี่ยก็อย่าทำท่านั้นนะครับ แก้อารมณ์สวิงก่อนประจำเดือนจะมานะครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นบ่อยๆนะบางทีเราก็อาจจะไปหาหมอแล้วเขาก็จะให้กินยาต้านซึมเศร้าในช่วงเวลาที่เรามีประจำเดือนนะครับก็จะกินตอนช่วงนั้นน่ะ Anti-Stopathy ผมเคยตอบไปหลายครั้งแล้วนี่เคยเห็นถามผมมาในคอมเมนต์ด้วยนี่ใช่ไหมครับได้ไปอ่านหรือเปล่าที่ผมตอบนะครับงั้นวันนี้จะตอบคุณ Sarah Zermain ครั้งสุดท้ายนะครับแล้วถ้าเกิดมีใครมาถามเรื่อง Anti-Stopathy อีกนะให้มาฟังตรงนี้แล้วกลับไปตอบให้เขาใหม่แทนผมด้วยนะครับ Entisopathy ก็คือบริเวณที่เส้นเอ็นมันกำลังเกาะกับกระดูกเนี่ยมันมีการอักเสบตรงนั้นอยู่นะครับก็จะมีอาการปวดเช่นถ้าเกิดว่าตรงเอ็นร้อยหวายเนี่ยมันเกาะกับตัวส้นเท้ามันก็จะเจ็บตรงบริเวณนั้นไปกดโดนส้นเท้าด้านหลังที่เอ็นมันเข้าไปเกาะก็จะเจ็บนะครับนั่นคือ Entisopathy นะครับมันเกิดได้จากหลายสาเหตุเช่น Autoimmune นะครับภูมิต้านทานต่อต้านตัวเองหรือการติดเชื้อบางชนิดซึ่งจะทำให้เกิด Entisopathy ได้นะครับพวกนี้ก็ต้องไปหาสาเหตุแล้วก็แก้ที่สาเหตุมันถึงจะหายนะครับ หรือบางกรณีก็เกิดจากการที่เราใช้งานมันมากจนเกินไปมันก็จะเกิดการบาดเจ็บขึ้นมาได้อันนี่คือข้อสรุปของ Anti-Psychopathy ต่อไปถ้ามีคนถามผมเรื่อง Anti-Psychopathy อีกให้คุณ Sarah เป็นคนตอบนะแล้วผมจะไม่ตอบด้วยนะครับบอกไปแล้วเพราะว่าผมเจอคำถามเวลาผมเจอคำถามจากคนเดิมซ้ำเดิม2-3ครั้งผมจะจำได้นะเอ๊ะมันทำไมถามอีกแล้วนะครับ position แบบไหนที่ทำให้เข่าเสื่อมและควรระวังposition ที่ทำยังไงก็ได้ที่ทำให้คุณน้ำหนักเยอะขึ้นอะแล้วก็มีการกระแทกแรงๆโดยเฉพาะที่คุณน้ำหนักเยอะๆนะครับกระแทกแรงในที่นี้อะหมายความว่าคุณมีกล้ามเนื้อตรงรอบเข่าไม่ค่อยแข็งแรงนะครับซึ่งมันมักจะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ออกกำลังกายแล้วก็มีน้ำหนักเยอะนะครับส่วนคนที่เขาออกกำลังกายเวลามีแรงกระแทกเนี่ยมันกลับเป็นสิ่งที่ดีเสียด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อของเขามันแข็งแรงอยู่แล้วกระแทกเข้าไปเท่าไรมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยคนที่งอเข่าเยอะๆก็จะมีปัญหาได้เช่นนั่งพับเพียบอะไรอย่างเงี้ยก็จะบาดเจ็บได้ง่ายนะครับแต่มันไม่ทำให้เข่าเสื่อมนะต้องกินยาถ่ายพยาธิหรือเปล่าขึ้นอยู่กับคุณกินของสุกๆดิบๆบ่อยแค่ไหนถ้ากินหรือว่าไปลุยดินโคลนดินเลนอะไรอย่างเงี้ยด้วยเท้าเปล่านะครับพวกนี้ก็ควรกิน
นะเช่นประมาณ3เดือน6เดือนสักครั้งหนึ่งนะครับศาสตร์ฝังเข็มสามารถเยียวยาอาการแบบไหนและพอใช้ได้เอ่อมันแล้วแต่ความเชื่อเลยนะถ้าเรื่องของการบาดเจ็บเนี่ยได้เรื่องแก้ปวดเนี่ยได้นะครับบางคนฝังเข็มเรื่องไมเกรนก็ได้บางคนฝังเข็มถ้าพวกฝังเข็มลดน้ำหนักเนี่ยผมยังไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะได้ผลฝังเข็มลดความเครียดอะไรเงี้ยพวกนี้อาจจะไม่ได้ผลนะเพราะมันจะสามารถคลายกล้ามเนื้อได้แต่มันทำให้ความเครียดมันไม่หายไปมันไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ วิ่งออกกำลังกายประมาณ7.5 7.5ถึง10กิโลวิ่งช้าก็ดีนะครับเป็นตะคริวกลางคืนกินน้ำไม่เพียงพอนะครับคนที่วิ่งเยอะๆยาวๆอย่างเงี้ยต้องกินน้ำให้เพียงพอแล้วก็อาจจะต้องกินเกลือมากกว่าคนทั่วไปที่สำคัญก็คือจะต้องกินพวกแมกนีเซียมนะลองกินแมกนีเซียมก่อนนอนดูคนที่วิ่งเยอะๆเนี่ยเขาจะเสียเกลือแร่พวกนี้ได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนะครับดังนั้นลองเปลี่ยนอย่างงี้สิมื้อเย็นลองกินพวกเกลือต่างๆที่มันเยอะกว่าคนทั่วไปนิดหนึ่ง นะครับกินเค็มเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็กินแมกนีเซียมเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งก่อนนอนแล้วก็อย่าลืมยืดกล้ามเนื้อนะครับเพราะถ้าไม่ยืดมันยิ่งเป็นนะครับใส่หมวกตอนนอนตอนทำงานทำให้ผมหัวล้านไหมไม่เกี่ยวครับแต่ถ้าเกิดว่าผมสุขภาพมันไม่ดีเช่นเราหมักมันไว้ทั้งวันอย่างเงี้ยเราไม่สระอย่างเงี้ยมีปัญหาได้นะครับแฟนประจำเดือนมามากเขาบอกว่าหยิบ Lecithin ไป1เม็ดก่อนไม่เกี่ยวอะไรกันครับประจำเดือนมามากมาเยอะไม่เกี่ยวอะไรกับ Lecithin อันนี้ควรจะไปตรวจนะ กรุงเทพ PM 2.5หนักก็ต้องระวังนะครับมีลำไส้เล็กอักเสบทานกระเทียมดำไม่ช่วยอะไรทั้งสิ้นนะครับ What do you think about juicing mostly vegetable like beets, carrot, kale? It tastes good, but I don't think it's very helpful because it's something like if you have a lot of juicing, sometimes you can have a lot of sugar, like simple sugar, which is actually bad for your health. But I think if it's vegetable like beets, carrots, and kale, they're probably fine. It should not be a problem. But if you're thinking about like orange juice, something like that, I think it has too much sugar in it, and you probably um, better off just eating the whole orange. That would be better. ผมพูดศัพท์ทางการแพทย์เยอะก็ไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับย้อนฟังเรื่อยๆก็จะเข้าใจได้เองนะครับบริจาคอวัยวะเมื่อเราเสียชีวิตเขาจะเอาอวัยวะส่วนไหนได้บ้างเขาก็จะเอาทั้งตัวเรานี่แหละครับเราไปดูก่อนว่าส่วนไหนที่ยังใช้ได้อยู่นะครับ ภายในกี่ชั่วโมงอันนี้ก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้เราเสียชีวิตเขาจะพยุงชีพเราไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะทำอย่างนั้นวันนี้ฉีดน้ำหอมอะไรวันนี้ฉีดน้ำหอมอะไรน้ำหอมอะไร Dolce Gabbana The One ครับแฟนกระดูกหักใส่เฝือกมาเกือบ1เดือนแล้วยังได้ยินเสียงกระดูกอยู่จี๊ดๆที่กระดูกมันคืออะไรครับกระดูกอาจจะไม่ติดครับอย่างงี้ก็ต้องไปเอกซเรย์ซ้ำดูนะครับ60เมื่อก่อนออกกำลังกายตอนเช้าเหนื่อยมากให้ทานโปรตีนตอนนี้ออกกำลังกายสดชื่นดีครับค่อยๆลุยไปนะครับก่อนนอนนอนก่อนรีบนอนเลยนะครับมันดึกแล้วนะครับคิดยังไงกับทุกบริษัทประกัน blacklist คนที่มีประวัติเคยรักษาโรคซึมเศร้า bipolar ก็อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะเวลาที่บริษัทพวกนี้ blacklist อะไรสักอย่างนะครับแต่ถ้าผมเป็นบริษัทประกันผมก็ต้อง blacklist บางคนไว้นะเพราะว่าบางคนเนี่ยมันเขาเรียกว่า abuse ระบบคือใช้งานระบบมากจนเกินไปจนกระทั่งมันน่ารำคาญอะคือบางคนเขาจงใจป่วยอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับซึ่งมันไม่ได้ว่าไม่มีนะถ้าคุณทำงานพวกบริษัทประกันเนี่ยคุณคงจะต้องทราบดีเลยว่ามันจะมีบางคนเนี่ยคือเขาใช้ข้ออะไรสักอย่างอะมาอ้างเพื่อที่จะได้ประโยชน์สักอย่างซึ่งคนพวกเนี้ย มันจริงๆกฎต่างๆที่เขามีไว้เพื่อคนพวกนี้เลยนะถ้าไม่มีคนพวกนี้กฎพวกนี้ก็ไม่มีนะครับอาแต่บังเอิญมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่มีคนพวกนี้พอมันมีคนพวกนี้มันก็เลยต้องมีกฎแบบนี้ออกมามีกฎแบบนี้มันก็เลยแยกกันไปหมดเพราะว่ามันจะมีผลต่อคนทั่วไปด้วยครับอืมขึ้นเครื่องกลับมาไทยก็กลับวันเสาร์ครับ78ปีข้อเสื่อมแต่ยังไม่ได้ผ่าเปลี่ยนเข่ามีผลเสียอะไรไหมครับมีครับมันก็เจ็บไงครับอาจจะทำให้เดินลำบาก ชีวิตคนต้องเดินทางกลางๆกลางๆอะดีแล้วครับ Gmail เรื่อยๆต่อไปตลอดได้หรือเปล่าควรจะไปตรวจด้วยครับคุณอยากจะกินอะไรอย่างที่บอกไว้ครับว่ามันไม่ใช่เป็นของที่ใครแนะนำเลยนะผมก็ไม่แนะนำให้คุณกินอะไรสักอย่างเลยนะดังนั้นถ้าอาหารเสริมเนี่ยอยากจะกินคุณก็ต้องหมั่นไปตรวจให้แน่ใจว่าคุณไม่มีปัญหาอะไรกับการกินนะครับไม่งั้นร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนกินเข้าไปทั้งชีวิตก็ไม่เกิดอะไรขึ้นบางคนกินเข้าไปเดี๋ยวก็เกิดอะไรขึ้นได้นะครับ
หมอรักษาโรคแนะนำ Elomed มาทานะครับให้ทาบางๆหนาๆเภสัชทาบางครับอัลตราซาวด์เจอเนื้องอกควรทำอย่างไรครับควรไปถามหมอครับว่าจะต้องทำอะไรแล้วเนื้องอกมันอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยครับปกติแล้วขับถ่ายยากมากเป็นคนชอบเล่นเวตทานเนื้อสัตว์ขับถ่ายลำบากมากนะครับ Bromelain ก็ซื้อมากินตอนครั้งนี้ขับถ่ายทุกวันก็ดีแหละครับคนที่ทานเนื้อสัตว์เยอะๆอะมันย่อยยากอยู่แล้วด้วยตัวมันเองอะนะครับ ออกจากโรงพยาบาลเป็นสายวันเป็นไข้หวัดสายพันธุ์ A ก็ฟื้นตัวดีๆแล้วกันนะครับเป็นเบาหวานแต่ไม่อยากทานยาจะหยุดยาได้ไหมครับลองไปฟังคลิปเรื่องของเบาหวานที่ผมเคยทำสิครับคุณเป็นเบาหวานเนี่ยคุณทำยังไงก็ได้นะให้น้ำตาลของคุณคุมได้ผมบอกอย่างงี้เลยทำยังไงก็ได้ให้น้ำตาลคุณคุมได้คุณจะไม่ใช้ยาก็ได้แต่คุณต้องคุมน้ำตาลให้ได้เพราะถ้าคุณคุมน้ำตาลไม่ได้แล้วล่ะก็คุณก็จะมีปัญหาต่างๆตามมาเช่นโดนตัดขาเบาหวานขึ้นตาแล้วตาบอดถาวร เบาหวานลงไตแล้วต้องล้างตลอดไปตลอดชีพไม่มีทางหายมันเวลามันเกิดผลข้างเคียงอะไรสักอย่างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเกิดแล้วเกิดเลยนะครับมันกลับมาไม่ได้แล้วนะจะมาเสียใจตอนนั้นมันเอากลับมาไม่ได้แล้วดังนั้นก่อนที่คุณจะหยุดยาคุณต้องมั่นใจเลยนะมั่นใจ100%เปอร์เซ็นต์เลยว่าคุณสามารถคุมน้ำตาลตัวเองได้แน่ๆคุมน้ำตาลตัวเองได้แน่ๆหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณจะต้องมีเครื่องเจาะน้ำตาลทำเองที่บ้านครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวอีก3เดือนไปเจาะที่โรงพยาบาลแล้วดูว่ามันดีไม่ดี ระหว่าง3เดือนเนี้ยเกิดคุณคุมไม่ดีแล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะผลข้างเคียงมันไม่รอคุณ3เดือนนะผลข้างเคียงมันจะเกิดมันก็เกิดเนี่ยไอ้ตอนที่คุณคุมไม่ได้นี่แหละนะครับมันก็ต้องดูด้วยนะผมใช้กันแดดของอะไรของเกาหลียี่ห้ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วไปซื้อมาไปซื้อสะสมมานะครับหลังเป็นหวัดทำไมถึงไอตอนกลางคืนกลางวันเป็นน้อยก็หลอดลมของเรายังไม่ปกติถ้ากลางคืนเนี่ยอากาศมันเย็นหรือมีลมอะไรเป่าโดนหน้าเรานะครับหรือที่นอนเรามันมีฝุ่นอยู่แถวๆนั้นเยอะก็จะยิ่งไอนะครับ แนวทางรักษาโรคมะเร็งที่ดีทำร่างกายอย่างไรทำร่างกายให้เป็นปกติครับออกกำลังกายทุกวันพักผ่อนให้เพียงพอลดความเครียดกินอาหารให้สมดุลแค่นั้นเลยนะครับภูมิแพ้ผิวหนังนอนน้อยก็จะเป็นผื่นขึ้นไม่แปลกอะไรนะครับใช้ Protopic แล้วหายแต่ก็เป็นขึ้นมาอีกถ้าแพ้อะไรกระตุกขึ้นฮะกระตุ้นขึ้นมาถ้าทาไปนานจะเป็นอะไรไหมครับตัวนี้ทานานไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับควรฉีด Pneumococcus วัคซีนไหมครับผมเคยทำคลิปไปแล้วครับให้ไปฟังคลิปนั้นนะ ถ้าคุณอายุ65ขึ้นไปควรจะฉีดแต่ถ้าเกิดคุณอายุต่ำกว่านั้นก็ต้องดูว่ามีโรคอะไรที่มันทำให้จะต้องฉีดหรือเปล่าซึ่งผมเคยพูดไว้ในคลิปต่างๆแล้วไปฟังดูนะครับนอนในห้องหน้าต่างบานเดียวอึดอัดอยู่ในที่แออัดจะมีเชื้อราเข้าปอดไม่ได้ครับคือยกเว้นว่าคุณมีเชื้อราอยู่ในห้องอยู่แล้วอะเชื้อรามันจะเข้าไปได้นะครับก็ต้องไปลองดูเนาะ ตัดเล็บเท้าเจอหนองนิดหน่อยข้างเล็บหายเองได้ไหมก็ถ้าหนองมันเอาออกมาได้หมดก็หายได้ครับแต่ถ้าหนองเอาไม่หมดมันก็จะลามได้เหมือนกันดังนั้นก็ต้องแน่ใจว่าเอาออกมาให้หมดเพราะว่าอย่างตอนผมกรีดหนองออกเนี่ยผมก็ต้องมั่นใจว่าผมเอาหนองออกมาหมดก่อนนะไม่งั้นมันก็จะเป็นอีกนะครับหรือว่าอาจจะแย่ลงกว่าเดิมก็ได้นะวิ่งวันละ20นาทีแบบให้เหนื่อยลดน้ำตาลสะสมได้ไหมครับได้ครับแต่หมายความว่าคุณก็ต้องกินน้ำตาลลดลงด้วยนะเพราะถ้าคุณกินเหมือนเดิมวิ่งมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ชอบพูดคนเดียวตลอดแปลกไหมครับก็ถ้าผมไปเห็นผมก็คงว่าคุณแปลกเหมือนกันนะครับติดตามผมประจำเหรอครับอ๋อดีขอบคุณครับคลิปเก่าๆเกี่ยวกับเรื่องผมงอกผมไม่เคยทำเรื่องของผมงอกครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีอะไรสักอย่างในโลกนี้ที่ทำให้ผมมันหายงอกยกเว้นการย้อมนะครับมีคนทดลองหลายอย่างเลย Niacin หรือยากดภูมิบางตัวนะครับทำเสียทุกอย่างแล้วไม่มีตัวไหนที่มันได้ผลแบบแน่ๆสักทีนะครับแล้วแต่ละตัวก็มีอันตรายด้วยนะทาน Levocetirizine ลดผื่นลมพิษอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งสามารถบริจาคเลือดได้ครับไม่มีปัญหาคือบริจาคเลือดของเมืองไทยกับของเมืองนอกผมบอกอย่างงี้ก่อนเลยนะมันมีข้อห้ามไม่เหมือนกันผมไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับเมืองนอกเนี่ยไม่ค่อยมีข้อห้ามอะไรเท่าไรเมืองไทยนี่ข้อห้ามเยอะแยะไปหมดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าผมบอกว่าบริจาคได้หมายความว่าผมบริจาคที่อเมริกาได้แต่ถ้าเกิดคุณบริจาคที่เมืองไทยลองไปถามคนที่เมืองไทยก่อนเพราะว่ามันมีข้อห้ามหลายครั้งที่คนในไลฟ์เนี่ยแหละเขียนมาถามผมว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ให้บริจาคผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าที่อเมริกาเขาให้บริจาคกันนะครับนะตอบไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเลือกกิน Gluta ต้องดูอนุพันธ์ตัวไหนระหว่าง L-glutathione กับ L-cysteine ที่แบบ injection ถ้าเป็นผมว่าแบบกินน่ะมันโอเคกว่านะคุณก็กิน L-glutathione ของคุณไปนั่นแหละดีแล้วถ้าแบบฉีดมันก็บางคนก็มีปัญหาเหมือนกัน
กลูตาไทโอนควรกินเท่าไรไม่มีคำว่าควรกินเท่าไรครับอย่าลืมนะครับอาหารเสริมไม่มีคำว่าควรกินเท่าไรเพราะว่ามันไม่ควรกินตั้งแต่แรกแล้วการที่คุณจะไปหามากินแปลว่าคุณต้องการกินของคุณเองนั่นแหละเออดังนั้นคุณต้องการกินของคุณเองคือคุณจะกินไปทำไมอะครับกินเพื่อผิวขาวกินเพื่ออะไรสักอย่างนะครับผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าคุณจะต้องกินเพื่ออะไรนะครับงั้นถ้าเกิดคุณอยากต้องกินต้องอยากให้ผิวขาวขึ้นมาก็แล้วแต่นะครับก็จะกินเยอะหน่อยวันหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องโน่น5 กรัม6 กรัมอะซึ่งกินแบบนั้นน่ะปวดท้องได้ง่ายๆถ้าเกิดคนไหนที่มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะอยู่แล้วก็ต้องระวังให้ดีนะครับกินเข้าไปขนาดนั้นคุณก็ได้ปวดท้องอะคลื่นไส้อาเจียนสนุกเลยนะครับแนะนำทานยา Tramadol เพื่อลด Side Effects มีวิธีเดียวกินหลังอาหารครับแต่ถ้าเกิดกินหลังอาหารแล้วยังมี Side Effects ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับมันได้แค่นี้แหละครับสาเหตุและวิธีป้องกันเหงื่ออักเสบก็การแปรงฟันที่ถูกต้องนะครับแค่นั้นเลย ยายนั่งอยู่ฟุบหมดไปสติแป๊บหนึ่งก็ฟื้นนะครับเป็นเวลานั่งเป็นไป4ทีแล้วพอไปหาหมอตรวจทุกอย่างหมอบอกปกติถามหมอใหม่เลยครับไปหาหมอใหม่อีกรอบหนึ่งนะไปหาหมอทางด้านของระบบหัวใจกับระบบประสาทหาหมอเฉพาะทางครับยอมเสียตังค์ไปหาเขาหน่อยนะเพราะว่าไม่ปกติถ้าเป็นยายแล้วหมดสตินี่ไม่ปกติแน่นอนนะครับเคล็ดลับความจำดีผมเคยทำคลิปไปแล้วครับลองไปฟังคลิปดูนะครับ เป็นผิวหนังผื่นไปหาได้ Ketoconazole ทาไม่ดีขึ้นให้ Desonide แล้วดีขึ้นสักพักกลับมาเป็นอีกมันฮะเป็นอีกคำถามคือมันจะไหมจะไหมค่ะมันจะไหมค่ะผมไม่รู้ว่ามันจะไหมค่ะแปลว่าอะไรนะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันคุณลองไปหาหมอผิวหนังดูนะครับถ้าเกิดได้ Desonide ซึ่งเป็นสเตียรอยด์ทาแล้วหายมันก็โอเคนะครับ Work Life Balance ในชีวิตมหาวิทยาลัยในคณะสายแพทย์ไม่มีอยู่แล้วครับ Work Life Balance คุณพูดอะไรนะ Work Life Balance ในมหาวิทยาลัยแพทย์ไม่มีทางเกิดขึ้นหรอกครับมันมีแต่ work อย่างเดียวนะครับบาลันซ์ของไลฟ์เนี่ยไม่ค่อยมีคุณต้องไปหาทางทำเอาเองนะครับอืมอย่างอย่างผมยังรู้เลยว่าถ้าผมกลับเมืองไทยแล้วผมไปอยู่โรงเรียนแพทย์อย่างเงี้ยผมไม่มี Work Life Balance แน่นอนนะครับเพราะว่าปริมาณเงินที่ผมได้กับงานที่ผมต้องทำเนี่ยมันไม่สมดุลกันอะนะครับ แล้วพอเงินไม่สมดุลผมก็ต้องไปหางานพิเศษทำเพื่อให้ได้เงินมาใช้จ่ายก็เท่ากับผมต้องไปทำงานเพิ่มในเวลาที่ผมควรจะได้พักผ่อนถูกไหมครับดังนั้นก็ไม่มีอยู่แล้วครับ work life balance มีข้อยกเว้นข้อเดียวคือคุณรวยมากๆแล้วคุณเป็นอาจารย์ที่รวยมากๆนะครับอย่างอาจารย์บางคนรวยแบบรวยสุดๆเลยอะนะครับก็ไม่มีปัญหาอย่างนั้นก็จะมี work life balance ได้อย่างสบายๆเพราะคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะทำงานแค่ไหนแล้ววันหยุดคุณก็จะไม่ทำงานก็ได้นะครับมันมีแค่นี้เลยนะครับ เจ็บส้นเท้าที่ไม่ใช่รองช้ำน่าจะมาจากกระแทกโดนถ้าไม่ใช่รองช้ำก็ลองไปถามหมอแล้วก็ถามเขาว่าเป็นอะไรต้องทำยังไงสิครับนะอันนี้ผมตอบไม่ได้คุณต้องไปถามเขาว่าตกลงแล้วมันเป็นอะไรโรคทางการแพทย์ชื่อว่าอะไรครับนะน้ำลายเหนียวทำยังไงดีไม่ทราบเหมือนกันครับต้องไปดูว่ามันเหนียวจริงหรือเปล่าเหนียวของคุณหมายความว่าไงหมายความว่ามันเหนียวขนาดเหมือนกาวเหรอเอามาแปะแทนกาวแล้วก็เอากระดาษมาแปะน้ำลายคุณแล้วมันแยกออกจากกันไม่ได้อย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่ามันยืดเหนียวๆยืดๆอย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับถ้าน้ำลายเหนียวมากจนเกินคุณกินน้ำเยอะๆสิครับให้มันน้ำลายมันหายเหนียวนะครับต้องเพิ่มกล้ามเนื้อแต่น้ำหนักมีจำกัดสามารถใช้ Muscle Time Under Tension เวลา1-5วิหรือมากกว่านั้นในการเพิ่มกล้ามเนื้อทดแทนน้ำหนักเบาได้หรือเปล่าก็ได้นะครับประจำเดือนไม่มาปกติไม่เคยเป็นแบบนี้เสี่ยงเป็นมะเร็งหรือเปล่าตอบไม่ได้ครับต้องไปตรวจสิครับนะ เป็น Parkinson กิน Volpa ผมไม่รู้จัก Volpa น่าจะ Levodopa มั้งครับไม่มีอาการอาเจียนคลื่นไส้แต่หมอจ่ายยา Domperidone ยาตัวนี้ด้านอื่นไหมครับไม่นะครับถ้าไม่มีอาการอะไรคุณยังไม่ต้องกินก็ได้นะครับต้องลองถามหมอเขาว่าเขาจ่ายมาเพราะว่าอะไรนะครับฉี่เป็นฟองตรวจ Urine Creatinine 29สุดค่า GFR 198ไม่มีอาการบวมมีวิธีให้ปัสสาวะไม่เป็นฟองหรือเปล่าครับไม่มีครับ ต้องไปดูว่ามีโปรตีนรั่วทางปัสสาวะหรือเปล่า ถ้ามีก็ต้องไปกินยาบางตัวนะครับขึ้นอยู่กับหมอเขาจะให้กินยาตัวไหนนะครับแล้วถ้าเกิดมันไม่มีฟองที่เรามีก็เป็นฟองปกติก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับไข้หวัดใหญ่แต่อยู่คนละสถานที่เช่นอยู่คนละประเทศเชื้อมันจะต่างกันส่งผลต่ออาการป่วยน้อยเอ่อส่วนใหญ่ไม่ค่อยต่างกันครับมันต่างกันที่คนที่เป็นน่ะมันแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ What's the best vegetable for gouty arthritis? There's no such thing as the best vegetable for gouty arthritis. Anything is good.
อืมเทคนิคการอ่านหนังสือเพื่อเตรียมตัวสอบผมเคยทำไปแล้วครับลองไปหาดูนะแบบเคยทำคลิปไปด้วยว่าถ้ากรณีที่มีเวลาอ่านน้อยให้ทำยังไงได้นะครับก็ลองไปฟังคลิปนั้นดู อเมริกาบริษัทประกันยาถ้ายัดเงินนักการเมืองเพื่อไม่ให้สวัสดิการประชาชนแล้วให้คนมาทำงานกับซื้อยาแพงๆโอ๊ยไม่จริงครับนี่ไปได้ยินมาจากไหนพวก conspiracy theorist ทั้งหลายแหล่นี่คุณอย่าไปเชื่อเลยนะครับคนพวกเนี้ยมันประหลาดมันคิดว่าตัวเองฉลาดว่าเรารู้เบื้องหลังแต่จริงๆพวกเนี้ยมันแต่งเรื่องขึ้นมาทั้งนั้นแหละอ่านหนังสือนิยายมากไปนะครับบอกตรงๆเลยนะพวกนี้ก็คือแบบวันๆไม่มีอะไรมีแต่คิดลบอะนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ต้นยางอินเดียอ๋อเดี๋ยวมีก็เดี๋ยวรดน้ำไว้แล้วก็มีคนมาดูแลครับวุ้นตาเสื่อมรักษาได้ไหมรักษาอย่างไรไปฟังคลิปเรื่องวุ้นตาเสื่อมที่ผมเคยทำไปแล้วครับอืมเนี่ยคนรู้จักเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่ไข้หวัดตัวร้อนเข้าทุกเดือนสลับกันเข้าพ่อแม่ลูกจนประกันบอกเลิกก็สมควรครับเพราะว่าจริงๆหลายครั้งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลก็ได้นะแต่ไอ้คนพวกเนี้ยเขาอยากจะแบบหาเรื่องอะคือต้องเข้าให้ได้อะด้วยอะไรก็รู้แต่เพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยวประกันก็จ่ายเดี๋ยวประกันก็จ่ายจริงๆมันไม่ต้องเข้าก็ได้ก็เลยโดนไปเลยนะครับบอกเลิกเลยนะครับ ย่า80นอนละเมอนะครับทุบหัวจับเข่าแล้วก็ไม่ดิ้นไม่ตื่นประมาณครึ่งชั่วโมงหายเองเป็นบ่อยเกิดจากอะไรแก้ไขยังไงต้องไปตรวจกับหมอทางด้านของการนอนหลับอะครับอันเนี้ยสมองเริ่มเสื่อมแล้วนะครับก็อาจจะต้องใช้ยาบางตัวนะครับคนสูงอายุกิน Whey 2สกูปได้หรือเปล่าก็คำตอบคือไอ้2สกูปของคุณสกูปใหญ่แค่ไหนนะครับแล้วก็ปริมาณโปรตีนที่เขาได้ในแต่ละวันมันเยอะหรือมันน้อยเกินไปหรือเปล่า เยอะหรือน้อยเกินไปก็คือ1กรัมต่อกิโลหรือเปล่านะครับก็ลองไปหาดูว่ามันได้ตามนี้ไหมนะครับอายุ26แต่ค่า LDL 170ควรกินยาหรือเปล่าควรออกกำลังกายแล้วก็ควรลดอาหารก่อนครับซีรีส์การติดเชื้อก็ส่วนใหญ่เป็นเด็กแต่ละกลุ่มแนะนำวิธีการเลือกใช้เบื้องต้นสำหรับนสพแพทย์ทั่วไปจะเป็นประโยชน์ไม่น่ามีอะครับ เอางี้ดีกว่าคุณวันเม็ดคุณไปหารวบรวมเพื่อนคุณน่ะมาทั้งหมดเลยนะรวบรวมเพื่อนคุณมาทั้งหมดถ้าคุณหามาได้สัก100คนเงี้ยแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดคลาสสอนเองงั้นให้คุณแล้วกันนะครับแอนติไบโอติกแต่ละกลุ่มตรงๆเลยแต่ถ้าเกิดมันยังไม่ได้100คนนะยังไม่ต้องมาแจ้งผมนะเพราะถ้าผมทำ Zoom ขึ้นมาแล้วแบบอ้าวมันมีแบบเฮ้ยเอ่อมีมาแค่20คนมันไร้ประโยชน์อะครับไม่มีประโยชน์เลยนะครับทำแบบนั้นก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไร แล้วก็มันไม่มีวิธีในการเลือกหรอกครับว่าเราควรจะเลือกอะไรเบื้องต้นมันขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นอะไรมากกว่ายาแต่ละกลุ่มที่เราใช้มันก็ไม่เหมือนกันนะครับเช่นถ้าเกิดคุณเป็น meningitis อย่างเงี้ยนะ meningitis แต่ละคนก็คงคิดว่าให้ vancomycin ceftriaxone แล้วก็ dexamethasone ใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณมีภาวะอย่างอื่นเช่นคุณเป็นคนท้องอย่างเงี้ยนะครับคุณมีภูมิต้านทานบกพร่อง ก็ต้องเปลี่ยนแล้วเช่นคนท้องก็ต้องระวัง Listeria เพราะว่า T cell มัน dysfunction ไปในช่วง second and third trimester พวกนี้คุณก็ต้องให้ยาที่ควบคุม Listeria Ampicillin พวกนี้เข้าไปเสริมนะครับหรือบางกรณีก็ต้องระวังพวก Herpes นะครับเช่นเจาะไขสันหลังออกมาแล้วอ้าว red cell เต็มไปหมดเลยอย่างงี้คุณต้องระวัง Herpes ก่อนถูกไหมครับมันก็จะไม่มีการแบบโอ้มาอย่างงี้ต้องให้อย่างงี้ตลอดเวลานะครับใช่ไหม มันก็จะแตกต่างกันไปตามสิ่งที่เรากังวลแต่เป็น pneumonia อย่างเงี้ยเป็น hospital acquired healthcare associated pneumonia หรือจะเป็นแบบ community acquired ก็ไม่เหมือนกัน community acquired ก็คุณอาจจะให้เป็น ceftriaxone azithromycin ceftriaxone doxycycline หรือให้ levofloxacin ตัวเดียวก็ได้ แต่ถ้าเป็น healthcare associated ก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยคุณเจออะไรบ้างในนั้น ถ้าคุณอยู่ ICU มาก่อนเราไปดูเลยว่าใน ICU นั้นเจอตัวอะไรมี Acinetobacter เป็น Pseudomonas ที่เป็น MDR คุณอาจจะต้องให้ยากลุ่มพวกนั้นเลยอาจจะเป็นแบบตัวสูงๆไปเลยเพราะไม่งั้นก็เอาไม่อยู่เหมือนกันเพราะว่ามันขึ้นอยู่ว่าคุณไปอยู่ตรงไหนของที่โรงพยาบาลมาก่อนใช่ไหมในโรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็แน่นอนต้องใช้พวกCefepime ขึ้นไปนะครับ Cefepime Ceftazidime นะครับแต่ว่าถ้าไปอยู่ ICU มาก่อนคุณอาจจะต้องได้พวก Meropenem Doripenem พวกเนี้ยนะครับเพราะว่ามันดื้อยาเยอะ ดังนั้นมันไม่มีอะไรที่มันสำเร็จรูปเป๊ะๆนะครับก็ต้องไปดูคิดยังไงกับการใช้ GLP-1 agonist ในการลดน้ำหนักก็เป็นทางเลือกของคนทั่วไปนะแต่เดี๋ยวนี้คนมันเอามาใช้ในการลดให้หุ่นมันดีจริงๆ indication ของเขาก็คือBMI เกิน35นะแต่ตอนนี้คนไทยเอามาใช้อะไรครับต้องการลดพุงให้มันหายไปเลยทั้งที่ตอนแรกเนี่ย BMI ของเขาก็20เองนะ
20กับ35มันต่างกันฟ้ากับเหวเลยนะคนไทยเอามาใช้กับยา20เพื่อให้หุ่นนางแบบนะครับก็แล้วแต่มันก็ใช้ได้แหละมันไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็มีคนที่เกิด severe gastroparesis คือกระเพาะไม่เคลื่อนไหวนะครับแล้วก็แย่ไปก็มีเหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีความรู้ในการปรับยาไม่ใช่ว่าอยากจะผอมแล้วจะเพิ่มยาขึ้นไปทุกอาทิตย์เลยอย่างงี้ก็ไม่ได้นะครับอาจจะมีปัญหาได้นะครับกระเทียมสดกับดองน้ำผึ้งมีประโยชน์จริงๆไหมครับไม่ได้มีประโยชน์อย่างนั้นหรอกครับนะสำหรับผมกระเทียมมันไม่ได้มีประโยชน์อย่างนั้นยกเว้นมันอร่อย นะครับผมอะชอบกินกระเทียมนะแต่ไม่ได้กินบ่อยนะคือชอบเพราะว่ามันอร่อยดีคือแกะเปลือกออกมาปุ๊บแล้วก็กินไอ้กระเทียมสดเนี่ยกับอะไรสักอย่างกับข้าวกับอะไรสักอย่างก็ได้นะครับมันอร่อยดีนะถ้าใครไม่เคยกินลองกินดูนะครับตอนอยู่ไทยผมกินกับข้าวขาหมูบ่อยๆแต่อยู่ที่นี่มันไม่มีข้าวขาหมูให้กินผมก็กินกับสเต็กกินกับข้าวธรรมดาก็ได้นะครับในความคิดของผมตายแบบไหนทรมานที่สุดตายแบบไหนทรมานน้อยที่สุดตายแบบที่เรารับทุกอย่างได้นะครับตายแบบที่เรามีจิตที่มันนิ่งสงบไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรถ้าจิตคุณนิ่งสงบมันจะทรมานน้อยที่สุดครับแต่ถ้าเกิดจิตคุณไม่เป็นสุขเนี่ยยังไงก็ทรมานครับเป็น SLE เกล็ดเลือดต่ำมีประวัติคุณพ่อเสียชีวิตด้วยหัวใจล้มเหลวกะทันหันมีความเสี่ยงอะไรไหมครับมีครับตรวจอะไรบ้างประจำปี ถามหมอที่เขารักษา SLE ของเราเลยครับคนที่เป็น SLE เนี่ยจะมีความเสี่ยงทางด้านของโรคหลอดเลือดมากกว่าคนทั่วไปนะครับต้องไปตรวจเพิ่มเติมพวกนี้แหละนะดังนั้นนอกเหนือจากเรื่องของ SLE แล้วคุณต้องเข้าใจว่าคุณควบคุมเรื่องของไขมันได้นะครับไขมันก็ต้องควบคุมให้ดีความดันควบคุมให้ดีเรื่องไตที่เป็นคุณเป็น SLE ก็ต้องควบคุมให้ดีนะครับออกกำลังกายออกทุกวันหรือยังนะครับพักผ่อนเพียงพอไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องทำให้หมดทุกอย่างนะครับ เหนื่อยหลังออกกำลังกายมีเส้นเลือดขอดขึ้นที่หน้าผากมีวิธีแก้อันนี้ไม่น่ามีครับอาจจะต้องไปสอบถามคุณหมอผิวหนังหรือคุณหมอพลาสติกว่าเขาทำให้เส้นเลือดตรงนั้นมันฝ่อลงไปได้ไหมฉีดอะไรเข้าไปได้หรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับดริปวิตามินผิวช่วยให้ขาวจริงไหมขึ้นอยู่เขาดริปอะไรเข้าไปครับบางทีก็ขาวบางทีก็ไม่ขาวนะครับ breast cancer DCIS ไม่ใช่ DICS ครับ DCIS นะครับอืม มันย่อมาจาก ductal carcinoma in situ นะครับตัดเต้านมซ้ายเอาไว้หมอให้ทาน tamoxifen วันละ1เม็ดมีผลอย่างไรไหมครับแจ้งว่าต้องทาน5ปีแล้ว follow up ตามกำหนดเอ่อ tamoxifen ก็คือยาที่ไปบล็อกเอสโตรเจนน่ะบางคนกินเข้าไปแล้วก็ที่เจอหลักๆนะคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องท้องเสียนะครับอันนี้คือเจอบ่อยนะครับบางคนก็มีเจ็บหน้าอกหน้าอกหมายความว่าเจ็บนมอะนมข้างที่ยังไม่ได้ตัดนะครับ เจอได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีพวกเนี้ยแต่ว่าที่ต้องระวังอย่างอื่นก็คือเรื่องของการเกิดริ่มเลือดในบริเวณต่างๆในร่างกายถ้าคุณสูบบุหรี่ก็ต้องเลิกเสียไม่งั้นได้เกิดริ่มเลือดแน่นอนนะครับอืมแล้วก็ต้องไปตรวจเรื่องค่าการทำงานของตับผลเลือดต่างๆพวกนี้นะครับจริงๆ Tamoxifen เนี่ยเป็นตัวที่นักเล่นกล้ามเขามากินกันนะเขากินเพื่อทำ post psychotherapy เขาจะกินเนี่ย Tamoxifen 20มิลลิกรัม40มิลลิกรัมพวกเนี้ยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แนะนำให้ไปกินเท่าไรนะครับ พึ่งต่อยไม่เอาเหล็กในออกจะเป็นอะไรไหมครับเจ็บครับไส้เลื่อนไม่มากมีวิธีการบริหารให้หายไหมครับบริหารมันไม่หายครับไส้เลื่อนมันไม่หายนะมันเลื่อนแล้วเลื่อนเลยเพราะมันเกิดจากการที่ผนังหน้าท้องของเราเนี่ยมันอ่อนแอแล้วมันก็จะมีช่องหนึ่งที่มันผนังมันอ่อนแอมากๆไส้มันก็เลยเลื่อนออกมาทางช่องนั้นมันไม่มีอะไรหรอกครับที่ทำให้ช่องนั้นมันปิดไปได้ยกเว้นการผ่าตัดนะครับแต่ถ้ามันเพิ่งเป็นแล้วมันเป็นเล็กๆไม่ค่อยได้รุนแรงมากนะครับแล้วไม่ได้อยากผ่าตัดก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ห้ามเบ่งเด็ดขาดอะไรก็แล้วแต่ที่มีการเบ่งเช่นเบ่งอุจจาระนะครับยกน้ำหนักหนักๆแล้วต้องเบ่งไอ้อย่างเงี้ยจะยิ่งเป็นนะครับดังนั้นต้องหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ไปให้หมดนะครับมีเพื่อนที่กลัวตัวเองมีประวัติการรักษาจิตเวชไม่กล้าปรึกษาเพราะว่ากลัวติดแบล็กลิสต์ทำประกันนะครับแนะนำอย่างไรดีผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแนะนำอย่างไรดีนะ blacklist blacklist ก็ต้อง blacklist ครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่รักษาคุณจะยังไงคุณจะเป็นอย่างงี้ไปจนกระทั่งแย่เลยเหรอครับแล้วแย่ไงคือตอนนี้อายุยังพอไหวถ้าเกิดปล่อยไว้สักพักหนึ่งนานๆเนี่ยเราอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วมีโรคทางด้านจิตใจแล้วตอนนั้นน่ะเป็นไงครับไม่มีรายได้ไม่มีคนคบเพราะว่าเรามีโรคจิตอยู่แล้วเรารักษาไม่หายอย่างงี้ก็ลำบากนะครับถ้าเป็นผมนะผมจะไม่สนใจประกันเพราะว่ามันต้องรักษาให้หายพอรักษาหาย เข้าสังคมได้มีโอกาสทำงานร่วมกับคนอื่นได้เรามีโอกาสหารายได้ได้แล้วเราก็มีโอกาสจะทำประกันที่มันดีกว่านั้นได้นะครับอืม
ไม่ออกแรงหรือเครียดก็จะไม่มีเส้นเลือดออกก็ดีแล้วครับ Intermittent fasting is an effective way to lose weight maybe ครีเอทีนมีผลต่อคนที่มีโรควิตกกังวลไหมไม่มีครับฟิลเตอร์ hypoallergy ของเครื่อง CPAP ความละเอียดกี่ไมครอนนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่มันกัน PM 2.5พอได้เหมือนกันนะครับคิดยังไงกับการใช้เทสโทสเตอโรนในโดส TRT ระยะยาวอ่าก็ต้องบอกว่าคุณต้องใช้ให้มันเหมาะสมคุณใช้ TRT ทำไมก่อนเลยอันแรกเลยคุณใช้ TRT ในกรณีเล่นกล้ามหรือในกรณีที่คุณเป็น hypogonadism จริงๆไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเลยนะ เพราะว่า TRT ในกรณีของ hypogonadism เนี่ยเราใช้ให้ระดับ total testosterone อยู่ที่ปานกลางค่อนไปทางสูงของคนปกติคือประมาณ500-600นะแค่นั้นเลยบางที400ก็พอแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใช้ TRT เพื่อเล่นกล้ามอะมันต้องโน่น800 1,000อะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนมากกว่านั้นอีกนะครับ1,500อะไรเงี้ยซึ่งแบบโอ้โฮเวอร์เกินอะดังนั้นเนี่ยผลข้างเคียงของการใช้ TRT จนกระทั่ง testosterone ของคุณมันสูงขนาด1,000อะไรเงี้ย เมื่อเทียบกับ400-500อะมันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยคนที่ใช้ระดับสูงเป็นระยะเวลานานก็จะมีผลต่างๆได้เช่นอะไรบ้างคือเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันทำให้เกิดเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันเยอะขึ้นบางคนเม็ดเลือดข้นมากๆมันก็จะอุดตันตามบริเวณต่างๆก็จะมีปัญหาตามมาได้นะครับงั้นก็ต้องหมั่นตรวจ CBC ให้แน่ใจว่าคุณไม่ได้มีปัญหาเช่นนั้นอยู่นะครับเออ แต่ถ้าใช้ระดับต่ำๆเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรมันเป็นการทดแทนทั่วๆไปผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นข้อห้ามในการใช้แต่อย่างใดนะแต่ก็จะมีข้อยกเว้นเหมือนกันถ้าเกิดคุณมีมะเร็งอะไรสักอย่างที่มันตอบสนองต่อเทสโทสเตอโรนเนี่ยก็จะเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณก็ได้เกิดเรื่องนะครับถ้าไม่มีมะเร็งพวกนั้นไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะมะเร็งที่ตอบสนองต่อเทสโทสเตอโรนก็เช่นไอ้พวกมะเร็งต่อมลูกหมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เราไม่อยากจะให้มันมีนะครับ เป็นพังผืดที่สะบักปวดเคยเจ็บจนยกแขนไม่ขึ้นกายภาพจนดีขึ้น80%กายภาพเรื่อยๆนะครับชอบไปตีแบดก็ดีครับตีแบดก็ควรจะตีนะแต่ควรจะยืดกล้ามเนื้อด้วยเวลาที่เราตีแล้วก็วอร์มให้ดีด้วยนะครับ Whey กับ Soy โปรตีนต่างกันมากนะครับก็มันต่างกันที่ส่วนผสมของมันนั่นแหละครับขอบคุณคุณ Martini นะครับที่สนับสนุนมานะครับแล้วก็คุณชวีวรรณด้วยนะครับที่สนับสนุนมาเนาะ เจ็บคอมึนหัวหาหมอแล้วได้ยาฆ่าเชื้อมาทาน2 อาทิตย์แล้วแต่ยังเจ็บคอมึนหัวตลอดคอไม่แดงน่าจะมีสาเหตุอะไรอีกบ้างอืมเท่าที่ฟังดูอะน่าจะเป็นไวรัสธรรมดานี่แหละยาฆ่าเชื้อไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรสักเท่าไรมึนหัวเนี่ยคือบางทีเป็นผลข้างเคียงของยาฆ่าเชื้อหรือไม่ก็อาการเจ็บปวดของคุณยังไม่ได้ดีขึ้นเท่าไรก็กินน้ำเข้าไปเยอะๆแล้วกันแล้วก็พักผ่อนนะครับ RSV ที่มีใน Test Kit COVID Flu A มีความสำคัญไหมครับมีสิครับเดี๋ยวนี้มันมีวัคซีนป้องกัน RSV แล้วนะครับ RSV เนี่ยไม่มียารักษาอะไรที่ได้ผลดีนะดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นขึ้นมาแล้วก็ทนเอาแล้วกันนะครับลูกถูกมีดบาดที่นิ้วก้อยตอนเที่ยงวันนี้เลือดออกพยาบาลที่โรงเรียนให้ไปลูกไปบอกว่าเย็บหรือไม่เย็บเขายังใช้วิธีพันแผลนะครับเลือดอยู่ไหลตั้งแต่นั้นคืนนี้เผื่อยาลดไข้วางไว้พรุ่งนี้ควรจะหาหมอไหมควรสิครับมีดบาดเนี่ยมันติดเชื้อได้นะครับนะติดเชื้อได้ถ้าเกิดยังไงก็ต้องอาจจะต้องกินยาฆ่าเชื้อด้วยถ้าเกิดว่าจะไม่เย็บก็แปลว่ามันเป็นเล็กๆน้อยๆ จริงๆถ้าพันไว้เนี่ยถ้าจะไม่เย็บนะผมแนะนำว่าคุณไปหาหมอทำความสะอาดแล้วมันจะมีตัวหนึ่งเรียกว่า Steri-Strip นะครับแปะแผลให้มันมาชนกันอย่างงั้นแผลมันจะติดได้ง่ายแล้วก็ต้องอย่าไปงอนิ้วบ่อยๆเพราะงอนิ้วมันแผลมันก็ปริอยู่เรื่อยๆนะครับมันก็ต้องเอานิ้วดามให้มันตรงอย่างเงี้ยตลอดแล้วที่เหลือก็คือยาฆ่าเชื้อแล้วแต่หมอเขาจะคิดแล้วว่าจะให้กินอะไรนะครับประวัติน่ากลัวมากตอนอ้วนเคยมีตุ่มยุงกัดแล้วก็อาทิตย์เดียวกลายเป็นแผลติดเชื้อต้องไปล้างแผลขูดหนองใช่ครับใช่ถ้าน้ำตาลมันเยอะๆจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ ผมเล่นเปียโนเก่งมากหรือเปล่าครับไม่ครับเก่งน้อยครับเก่งน้อยแล้วก็เล่นผิดประจำด้วยดังนั้นผมก็เลยไม่ค่อยชอบแสดงให้คนอื่นฟังโดยเฉพาะเพลงที่มันเป็นเพลงที่มันเล่นตามโน้ตเป๊ะๆอย่างเงี้ยผมจะเล่นผิดประจำเลยแล้วผมก็จะรำคาญมากเวลาที่แบบสมัยก่อนเวลาครูมาสอนผมเงี้ยก็จะบอกว่าผิดตรงนี้ผิดค่ะผิดครับตรงนี้กดต้องอย่างงั้นอย่างงี้ผมก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวนะเปียโนเนี่ยเราเล่นเพื่อความสบายใจใช่ไหม เล่นเพื่อให้เรามีความสุขของตัวเองเราไม่ได้ไปเล่นเพื่อคนอื่นนี่หว่าเราไม่ได้เป็นนักเปียโนมืออาชีพเราไม่ต้องเล่นแสดงให้คนอื่นเขาดูเราจะเล่นผิดเรื่องของเราสิใช่ไหมนะครับแล้วเวลาผมเล่นผิดผมก็จะแบบไม่สนใจบางคนที่ผมเกลียดมากๆเลยนะโอ้เล่นเก่งจังเลยนะครับ
แต่ถ้าตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะมันจะเพอร์เฟกต์คือผมก็ไม่ได้อยากให้คุณมาพูดมามาติมาชมอะไรผมก็จะบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเล่นไม่เพอร์เฟกต์เล่นไม่ได้เก่งและผมจะเล่นผิดด้วยคุณมีหน้าที่อย่างเดียวคือถ้าจะชมอย่างเดียวไม่ต้องติแล้วไม่ต้องแตะไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นถ้าคุณจะติจะแตะนะครับคุณไม่ต้องฟังผมเล่นง่ายๆเลยง่ายๆเลยเพราะว่าอะไรผมไม่สนใจตรงนี้เนื่องจากว่าผมไม่ต้องการเอาดีทางด้านเปียโนครับผมไม่ต้องการจะเป็นนักเปียโนผมไม่ต้องเป็นนักแสดง เปียโนให้คนอื่นเขาฟังดังนั้นคุณไม่ต้องติผมไม่ต้องการพัฒนาตัวเองไปมากกว่านี้จบเลยแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นทางด้านการแพทย์ผมต้องการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นดังนั้นถ้าคุณมีอะไรจะติผมติมาเลยครับแล้วผมจะเอาไปพัฒนาตัวเองให้มันเก่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยการแพทย์คืองานที่ผมต้องทำให้ได้ให้ดีดังนั้นถ้ามีอะไรที่มันไม่เพอร์เฟกต์ผมจะต้องการทำให้ตัวเองเพอร์เฟกต์ให้ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องของเปียโนเรื่องของวาดรูปอะไรเงี้ยใครติมาผมด่ากลับเลยครับเพราะว่าเรื่องอะไร มันเป็นความสุขของเราไม่กวนตีนอะไรเรานะครับนะประมาณนั้นเลยอืมให้2ปีหมดประจำเดือนปวดหัวมึนหัวให้กินSinarisin หลังอาหาร3เวลาก็ช่วยได้บ้างเกี่ยวกับวัยทองก็อาจจะเกี่ยวนะแต่ Sinarisin ผมไม่รู้ว่ามันมึนหัวอะไรของคุณนี่มันเป็นอย่างงั้นหรือเปล่ามันไม่น่าเกี่ยวข้องกันผมว่าคุณต้องลองไปตรวจอย่างอื่นเช่นมีการหยุดหายใจในขณะหลับหรือเปล่าเพราะว่าพวกเนี้ยมันเป็นเยอะนะเวลาหมดประจำเดือนไปแล้วทำให้มึนหัวได้ง่ายแค่การไปรักษามันก็หายเลยไม่ต้องกินยาพวกนี้ด้วยนะครับ ฟอกไตแล้วปวดแขนเจ็บผิวหนังจะแก้ไขยังไงอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมถึงเจ็บผิวหนังครับติดไวรัส EBV เมื่อ3ปี3เดือนก่อนตอนนี้หายแล้วอย่างงี้ควรไปตรวจมะเร็งหลังโพรงจมูกไหมครับไม่จำเป็นต้องตรวจครับตราบใดก็แล้วแต่ที่ร่างกายของเราแข็งแรงอะมะเร็งไอ้พวกเนี้ยมันไม่เป็นหรอกนะครับแล้วก็อย่าไปสูบบุหรี่แล้วกันถ้าสูบบุหรี่ก็เตรียมตัวนะครับเคยมี Homesick ไหมครับไม่เคยมีครับ กินยา Metoprolol แล้วหัวใจเต้น56-60รู้สึกเวียนหัวอันตรายด้วยครับควรจะลดขนาดยาลงครับแต่ว่าต้องไปบอกหมอเขาก่อนว่าเราจะลดนะครับ Biotin ทานมากๆไม่น่าเป็นอะไรครับตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรกินยังไงก็ไม่อ้วนชอบทานโค้กกับพวกของหวานมากๆข้างบ้านบอกว่าจะเป็นเบาหวานแหง่จริงไหมครับมีโอกาสครับอืม70เป็นเบาหวานได้2ปีให้ทานน้ำมันตับปลาทานได้2เดือนมีอาการปากแห้งแตกเลิกทานก็ดีขึ้นแต่ยังไม่เห็นดีเกี่ยวกันไม่เกี่ยวครับ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหายขาดได้หรือเปล่าอืมไม่ได้ครับส่วนใหญ่จะไม่ได้นะเพราะว่ามันเกิดจากการที่เรามีการบาดเจ็บบริเวณนั้นซ้ำๆอยู่เรื่อยๆถ้ายังทำอยู่อะมันก็จะไม่หายขาดนะครับคุณต้องไปดูว่ากรณีของคุณมันกดมากน้อยแค่ไหนซึ่งต้องถามคุณหมอที่เขาตรวจนะครับถ้ามันกดมากอย่างงี้ไม่มีทางหายขาดแน่นอนถ้ากดน้อยเนี่ยมันอาจจะพอหายขาดได้จากการทำกายภาพแล้วก็การสร้างกล้ามเนื้อบางบริเวณให้มันแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ลดน้ำหนักลงก็จะช่วยได้นะครับ ผมอ่านหนังสือก่อนสอบกี่รอบครับอย่างมากก็3รอบอะส่วนใหญ่จะรอบเดียวนะครับแต่รอบเดียวของผมนี่คือมันเป็นรอบที่มีคุณภาพมากเพราะว่าผมจะอ่านช้าแต่อ่านจบแล้วเข้าใจเลยอะไรเงี้ยหนังสือทางการแพทย์ผมไม่มีเวลาอ่าน3รอบหรอกครับมันเยอะมากเลยครับอ่านไม่ทันนะดังนั้นต้องเอารอบแรกให้มันสุดไปเลยอะเจ๋งไปเลยดีกว่านะครับแต่เพื่อนบางคนผมก็ทำได้หลายรอบนะแบบมี3รอบ5รอบเฮ้ยมันทำได้ไงก็ไม่รู้นะครับเก่งเกิน กินกาแฟทุกเช้าช่วงที่กินเสร็จจะลุกไปฉี่บ่อยมากทุก20ก็ปกติอะครับเพราะว่ากาแฟมันเป็นมีฤทธิ์ทำให้เราปัสสาวะบ่อยอยู่แล้วนะครับอายุ32ตรวจ LDL ได้เขา160กิน Rosuvastatin 20ทุกวันหลังกินยาเหลือ100มีประวัติทางคุณพ่อและญาติเป็นโรคหัวใจแบบนี้ยังไงก็ต้องกินไปตลอดชีวิตใช่ไหมครับมักจะใช่ครับใจวิวหัวใจเต้นสะดุดเคยไปตรวจคลื่นฟ้าหัวใจมาก่อนแต่ตอนตรวจไม่เป็นทำไงดีก็ไปตรวจตอนที่มันเป็นสิครับหรือไม่งั้นก็ไปติด Holter monitoring หรือ loop recorder นะครับติดกลับบ้านไปเลยนะครับ คือมันขึ้นอยู่ว่าเป็นบ่อยแค่ไหนถ้าเป็นแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะก็ติด Holter monitoring แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบเดือนละครั้งเนี่ยตอนนี้ต้องใส่ loop recorder แปะไว้กับตัวเลยไปหาหมอหัวใจครับเขาจะทำให้นะ stroke เฉียบพลันมีอาการปวดหัวและลานสายตาด้านซ้ายแคบลงเกิดจากอะไรฮะแบบนั้นเลือดออกในสมองแล้วครับต้องไปหาหมอเดี๋ยวนี้เลยนะครับหมอตอนนี้เลยนะครับ
หายขาดได้หรือเปล่านี่ตอบไม่ได้เลยถ้าเกิดว่ามันเพิ่งเริ่มเป็นเนี่ยโอกาสหายขาดมีแต่ถ้ามันเป็นเยอะแล้วจนกระทั่งลายสายตามันโดนกดไปนานเส้นประสาทตามันเสียแล้วเนี่ยเสียแล้วเสียเลยครับมันกลับมาไม่ได้แล้วไม่มียาอะไรไม่มีวิธีอะไรทั้งสิ้นที่จะทำให้มันหายขาดนะครับเอไอมีผลกระทบทางวงการแพทย์หรือเปล่ามีผลครับมีผลดีเยอะเลยนะครับผมชอบมากเลย คนสร้างกล้างกินโปรตีนได้สูงสุด2 กรัมต่อน้ำหนักตัวเหรอครับก็นั่นได้เหมือนกันครับแต่คุณต้องเล่นกล้ามเยอะมากๆนะครับไม่ใช่ว่าคือคุณเข้ายิมปกติถ้า2กรัมต่อน้ำหนักตัวเนี่ยผมบอกว่าผมแนะนำว่าคุณต้องเป็นนักกล้ามเลยอะคุณต้องเป็นแบบระดับประกวดแข่งขันคุณจะกินเข้าไปขนาดนั้นไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าเกิดคุณกินแค่คุณแค่เข้ายิมธรรมดาเหมือนผมอย่างเงี้ยผมก็กินไม่ต้องขนาดนั้นแล้วอันนั้นเยอะเกินไปมันเปลืองตังค์อะคืออะไรที่มันกินเข้าไปแล้วมันไม่ได้ใช้อะมันก็ขับออกมาจากร่างกายทำให้เราเสียเงินฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณรวยไม่เป็นไรครับทำตามสบายเลยนะครับควรใช้ไหมขัดฟันก่อนหรือหลังแปรงฟันของผมเนี่ยผมใช้ก่อนนะผมบ้วนปากแล้วผมใช้ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมต้องการให้ซอกฟันเนี่ยมันมันไม่มีอะไรไปอุดตันตรงนั้นแล้วพวกเวลาที่ผมแปรงหรือพวกยาสีฟันอะมันจะได้เข้าไปในร่องพวกนั้นได้ผมก็เลยคิดแบบนี้แต่บางคนเขาใช้ทีหลังอะครับก็แล้วแต่ความคิดแล้วกันนะครับ ทำไมบางคนอ้วนบางคนไม่เป็นเบาหวานก็ไม่แปลกอะไรครับร่างกายคนอ้วนก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเบาหวานเสมอไปนี่ครับนะคนผอมเป็นเบาหวานก็ได้นะครับเออคนผอมเป็นเบาหวานคนผอมไม่เป็นเบาหวานก็ได้ดังนั้นความอ้วนความผอมมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเป็นไม่เป็นเบาหวานแต่คนที่อ้วนน่ะมีโอกาสเป็นเบาหวานมากกว่าคนผอมคนที่สูบบุหรี่มีโอกาสเป็นมะเร็งมากกว่าคนที่ไม่สูบแต่ไม่ได้แปลว่าคนที่สูบมันต้องเป็นมะเร็งทุกคนนะครับแล้วก็ไม่ได้แปลว่าคนที่ไม่สูบมันจะเป็นมะเร็งไม่ได้อย่างงี้นะครับ ดังนั้นไม่ต้องสนใจเรื่องพวกนี้มากเพราะว่าบางคนเอาความสนใจตรงนี้ว่าเฮ้ยมันก็มีคนอ้วนที่ไม่เป็นเบาหวานนี่หว่าแล้วฉันอ้วนก็ไม่น่าเป็นอะไรมั้งเพราะอันเนี้ยมันอ้วนไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับคิดอย่างงี้ไม่ได้ครับคิดอย่างงี้แล้วเดี๋ยวร่างกายของเราสร้างมาไม่เหมือนกันดังนั้นก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับขอบคุณพี่แอ๋วนะครับที่สนับสนุนมานะครับสอบสัมภาษณ์เพื่อเข้าสฮะศึกต่อที่คณะกายภาพบำบัดตื่นเต้นมากเลยครับดีแล้วครับก็ไปลุยกายภาพนะครับ เทคสมัยปัจจุบันมีตัวไหนที่เราสามารถตรวจมะเร็งระยะแรกแพงหน่อยไม่เป็นไรอืมตรวจได้ผมว่าต้องไปหาหมอทางด้านพันธุกรรมครับแล้วก็ส่งนี่เลย Whole Genome Whole Exome ไปเลยเนี่ยมันรู้ทุกอย่างในโลกนี้เลยแต่ว่าแพงหน่อยนะแล้วก็อาจจะทำให้หนักใจหน่อยนะเพราะมันอาจจะไปเจออะไรแปลกๆที่คุณอาจจะทำอะไรกับมันไม่ได้ การที่เรารู้ชะตาชีวิตของเราเนี่ยผมถึงเข้าใจเลยที่เวลาที่เราดูหนังบางเรื่องเนี่ยชะตาฟ้าเนี่ยมันเปิดไม่ได้เพราะว่าถ้าเปิดแล้วเนี่ยคนสมองยังไม่พร้อมจิตใจยังไม่พร้อมที่จะรับรู้อะมันรับรู้ไปแล้วอะมันทำให้ชีวิตที่เหลืออยู่อะไม่มีความสุขเลยสักนิดเดียวแล้วจะแย่ลงกว่าเดิมด้วยการตรวจ Genome ตรวจ Exome เนี่ยคล้ายกันนะครับบางกรณีอะเจอยีนประหลาดขึ้นมาแล้วเราทำอะไรกับมันไม่ได้เลย แล้วพอทำอะไรกับมันไม่ได้เช่นคุณมียีนตัวนี้อยู่นะคุณจะเป็นโรคเนี้ยโอกาสมีประมาณสัก90%คุณจะเป็นมะเร็งชนิดเนี้ย90%แต่บอกไม่ได้ว่าคุณจะเป็นเมื่อไรแล้วหรือคุณจะอยู่ใน90%นี้ไหมหรือคุณจะอยู่ใน10%มีอะไรป้องกันได้ไหมไม่มีคุณทำอะไรกับร่างกายคุณได้ไหมทำไม่ได้มีอาหารเสริมมียาได้ไหมไม่มีคุณรับกับตรงนี้ได้หรือเปล่าถ้ารับได้ทำไปเลยครับลองไปหาหมอทางด้านพันธุกรรมแล้วขอตรวจมะเร็งคัดกรองทุกชนิดที่มันมีอยู่ในโลกนี้ให้ตรวจ แล้วก็บางทีถ้าตรวจทุก panel นะผมไม่แน่ใจว่ามันกี่บาทนะน่าจะเป็นแสนหลายแสนอยู่เหมือนกันนะครับเพราะที่อเมริกามีคนตรวจทั้งร่างกายเอ่ออะไรอะคุณ Brian Johnson น่ะเขาไปตรวจ MRI ทั้งร่างกาย PET scan Whole genome Whole exome น่าจะเป็นหลายล้านนะครับหลายล้านบาทเหมือนกันนะที่เขาตรวจทุกอย่างดังนั้นก็ไปโรงพยาบาลเอกชนแล้วขอเขาตรวจทุกอย่างที่มันมีอยู่ในโลกเนี้ยอันนั้นได้เลยถ้าแพงหน่อยไม่เป็นไรนะผมคิดว่าก็คุ้มนะครับแต่ว่าอย่าลืมทำใจให้ได้แล้วกันถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรที่เราอ่าฟังแล้วมันแก้ไขไม่ได้ขึ้นมานะครับอืม แต่แน่นอนเวลาไปคุยกับหมอเขาอาจจะไม่ได้พูดให้น่ากลัวเหมือนที่ผมพูดให้คุณฟังนี่แหละเขาจะพูดว่าเฮ้ยมันก็มีตรวจไอ้นี่คุณทำตรงนี้ก่อนได้ไหมทำตรงนั้นก่อนได้ไหมคุณก็ลองไปคุยกับเขาดูแล้วกันนะครับแต่เนื่องจากผมรู้เยอะอะมันก็เลยจะกลายเป็นแบบนี้แหละ
เทคนิคการหายใจบริหารปอดผมเคยทำคลิปไปแล้วครับลองไปฟังดูอันนั้นดูนะวัคซีนไข้เลือดออกควรฉีดตัวใหม่หรือตัวเก่าตัวใหม่ครับ Qdenga ไปฉีดเลยครับผมรู้จักเล่าให้ฟังว่ามีคนตาลฮะอาศัยในโรงพยาบาลเลยเออเจ๋งดีนะเป็นปีโดยไม่ได้เป็นอะไรจ่ายเองบ้านรวยแปลกมากนะครับไม่ชอบนอนโรงพยาบาลขาดศิลปภาพก็มันก็มีคนทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับผู้สูงอายุทำไมเสลดเยอะครับแก้ไขยังไงไปฟังคลิปเรื่องทำไมคนเรามีเสมหะครับนะเสมหะบางทีมันเกิดจากการที่เรามีการอักเสบซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วเราก็ไม่ได้ไอมันออกมาให้หมดมันก็จะมีอยู่อย่างนั้นนะครับตราบใดที่เรายังมีการอักเสบเนี่ยมันก็จะมีเสมหะพอมีไปนานๆเสมหะมันก็จะไม่หายไปไหนนะครับ แก้ไขโดยการเอาไอเสมหะออกมาให้หมดตลอดเวลาทุกเวลาเลยเราก็ไปหาสาเหตุว่าทำไมถึงอักเสบแล้วก็แก้ที่สาเหตุนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย HDL สูง LDL borderline ทำยังไงถึงให้ LDL ลดครับทำไม่ได้หรอกครับยกเว้นว่าเราลองไปออกกำลังกายดูอาจจะช่วยได้บ้างนะครับอาโนใช้สเตียรอยด์ไหมครับอาโนใช้สเตียรอยด์สิครับเพราะว่าเขาบอกคุณไม่ได้ฟังสัมภาษณ์ของอาโนให้ครบทุกอันใช่ไหมล่ะไปฟังเลยครับอาโนเขาใช้สเตียรอยด์นะครับสมัยที่เขาแข่งเขาก็ใช้นะครับเขายอมรับเองนะไม่ใช่ผมบอกนะครับ เอ่อเนื้องอกกับมะเร็งต่างกันหรือเปล่าต่างกันครับเนื้องอกบางอันไม่ใช่มะเร็งนะครับวัยรุ่นที่อยากสูงนอกจากออกกำลังกายที่มี leg impact เยอะๆมีอะไรแนะนำกินให้พอแล้วก็นอนให้พอครับ HDL 120พยายามกินไขมันดีให้น้อยลงไม่ต้องทำอะไรครับมันเป็นอย่างนั้นของมันเองทำอะไรก็ไม่ได้นะครับอยู่ปี5สอบลองเคสกับอาจารย์เชสสัปดาห์หน้าเตรียมตัวยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเตรียมยังไงดีครับผมก็ไม่ค่อยชอบสอบลองเคสเหมือนกันมันดูกดดันนะครับดูกดดันดูน่ากลัวนะครับเตรียมตัวยังไงดี ผมว่าถ้าจะสอบอาทิตย์หน้าแล้วเนี่ยลองลองหา case ต่างๆมา approach ดูไหมครับคือจริงๆอะเป้าหมายของการสอบลองเคสเนี่ยเขาไม่ต้องการให้คุณวินิจฉัยโรคได้นะเขาต้องการดูความคิดของคุณเวลาเจอเรื่องพวกนี้จริงๆว่าเราจะคิดยังไงเวลาออกไปเจอปัญหาจริงๆแล้วเรามีวิธีคิดยังไงบ้างมากกว่าเราต้องหัดคิดวิธีคิดยังไงให้ได้เรื่อยๆมากกว่าหัดลองพูดหัดลองซ้อมเรื่อยๆนะครับซ้อมพูดซ้อมตรวจร่างกายนะครับ แล้วลองคิดให้เป็นระบบดูเพราะบางทีอาจารย์เชสเขาไม่ได้เอาโรคเชสมาออกเขาอาจจะเอามะเร็งอะไรสักอย่างมาออกก็ได้นะครับเอออย่างของผมเนี่ยสมัยตอนนั้นผมก็เจออะไรอะตอนปี4รู้สึกเจอCancer of Unknown Origin นะครับ Unknown Primary อย่างเงี้ยเคสแรกเลยเคสที่2มันอะไรปี5รู้สึกเจออะไรวะ Eosinophilic Myocarditis นะครับอันที่3ปี6ปี6เจอนานแล้วจำไม่ได้หรือปี5เจออันนี้ไม่รู้ปี6เจอรู้สึกว่าเป็น PML ในหัวมั้งครับน่าจะเป็นอันนั้นอะแต่ยังไม่ได้มีอะไรแนะนำเป็นพิเศษนะผมว่าแนะนำว่าต้องลองไปหัด approach หลายๆอย่าง approach อะไรก็ได้ลองคิดให้มันเป็นขั้นเป็นตอนอะเขาจะฟังแค่นั้นแหละนะครับอายุ32มือสั่นรักษาได้ไหมครับมักจะไม่หายครับพวกเนี้ยถ้าอายุ32เนี่ยมักจะเป็น essential tremor แล้วมักจะเป็นตลอดไปนะครับแต่ต้องไปดูก่อนว่ามันอาจจะมีเหตุผลอย่างอื่นซึ่งซ่อนอยู่ตรงเนี้ยต้องไปหาหมอระบบประสาทที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวนะเขาจะตรวจคุณได้นะครับ วัยทอง menopause เริ่มต้นกินควรกินคำว่าควรไม่มีครับเวลาอาหารเสริมไม่มีคำว่าควรหรือไม่ควรนะครับคุณมีอยากจะกินหรือไม่กินเท่านั้นเองนะครับดังนั้นคุณอยากจะกินก็กินได้ครับเบโธเฟนบอกว่า to play a wrong note is insignificant to play without passion is inexcusable I really agree with that that's actually very very true and I hate those who judge us well I'm gonna criticize them back anyway เอ่อลดน้ำหนักโดยการกินอาหารแบบแคลอรีน้อยกว่าใช้แต่เน้นไปทางคาร์โบไฮเดรตมีผลเสียอะไรหรือเปล่ามีครับคาร์โบไฮเดรตถ้าคุณกินเข้าไปเยอะมันก็จะมีปัญหาต่อเรื่องของไตรกลีเซอไรด์ได้นะครับออกกำลังกายแบบเวตเทรนนิงแล้วเส้นเลือดที่หลังมือปูดขึ้นชัดกว่าเดิมไม่น่าดูเลยแล้วถ้าเป็นแบบนี้มีทำให้ลดลงได้หรือเปล่าอันนี้ไม่น่ามีนะครับไม่น่ามีผมยังมีเลยแต่ตอนนี้มันถ้าคุณไม่อยากให้มีให้คุณยกมืออย่างเงี้ยครับยกมือปุ๊บเส้นเลือดหายเลยแต่ถ้าห้อยมือลงเส้นเลือดมันก็โผล่มาเหมือนเดิมนะครับ เดินเร็วชันกับวิ่งแบบ incline 0แต่ heart rate ที่วิ่งจากเครื่องเท่ากันประสิทธิภาพของคาร์ดีโอในการลดไขมันเท่ากันเท่ากันครับเท่ากัน
กรดไหลย้อนต้องรับประทานให้ครบ3มื้อไหมครับมักจะแต่บางทีคนที่เป็นกรดไหลย้อนง่ายๆเนี่ยอาจจะต้องทาน5มื้อด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันอิ่มจนเกินไปเพราะว่าบางทีถ้าอิ่มจนเกินไปกรดมันยิ่งไหลย้อนใหญ่เลยนะครับต้องแบ่งเป็นมื้อเล็กๆนะครับแอบคิดจะเลิกคบเพื่อนอยู่แล้วถ้าอะไรจะงัดจากเตียงก็ไม่ขึ้นแอบเหนื่อยไม่ต้องแอบแล้วครับแสดงมันออกมาเลยว่าเราเหนื่อยนะครับคือชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ย เราต้องทราบอย่างนี้ก่อนว่าเราช่วยเขาได้เท่าที่เรามีกำลังแล้วก็ความสามารถเท่านั้นบางอย่างเราช่วยเขาไม่ได้มันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องพยายามจนกระทั่งเราทำร้ายตัวเองไปด้วยนะเออทำเท่าที่เราพอไหวนะครับพอนะครับอย่าให้เดือดร้อนกับตัวเองเป็นใช้ได้นะครับ35เข่าขวาเจ็บเป็นไปได้หายแนะนำหมอด้าน rheumatology orthopedics ถ้าเป็นข้างขวาข้างเดียวเนี่ยไปตรวจ orthopedics ครับวิตามินดีตรวจแล้วต่ำกว่าปกติได้15 ไอ้อย่างเงี้ยคุณควรจะกิน50,000 International Unit ของ Ergocalciferol อาทิตย์ละ1ครั้งครับกินอย่างเงี้ยไปทั้งหมด8ครั้งแล้วไปตรวจซ้ำดูว่ามันเหลือเท่ามันได้เท่าไรนะครับหัวใจเต้นขณะพัก90-100ไปตรวจ EKG แล้ว Normal Sinusอยากลดการเต้นต้องออกกำลังกายครับเป็นคนที่ติด LVAD มาตั้งแต่เดือนกุมภาปีที่แล้วนะครับหมอคาร์ดิโอขอนัดให้นอนโรงพยาบาล2วันในเดือนเพื่อปิดเครื่องคอนโทรลเพื่อดูว่าหัวใจ recover แค่ไหนมีสิทธิ์จะ explant ได้หรือเปล่า ก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันปิดแล้วมันจะ recover มาหรือเปล่าครับถ้ามันปิดแล้วมัน recover มาจริงๆเนี่ยก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสแต่เท่าที่ดูนะผมยังไม่เคยเห็นใครเอา LVAD ออกเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ทำงานด้านนั้นโดยเฉพาะก็ได้มั้งเลยไม่ค่อยเคยเจอพวกนี้นะครับกิน Statin ช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ได้ไหมครับได้ครับหยุดเองหลังกิน2เดือนได้ไหมครับไม่ได้ครับ คุณจะหลุดเองก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าไขมันมันสูงขึ้นมาก็แล้วแต่แล้วกันนะครับนะจัดกระดูกมีอันตรายหรือเปล่ามีครับถ้าเกิดคุณเจอคนที่เขาจัดไม่เป็นนะครับก็อาจจะเส้นเลือดที่คอมันขาดได้มันเคยมีคนขาดมาแล้วนะเส้นหมุนคอปึ๊กอย่างเงี้ยเส้นเลือดตรงเนี้ยมันขาดจั๊วเลยก็สโตรกกินเลยครับแล้วไม่หายด้วยนะบอกไว้ก่อนเมื่อก่อนนั่งผิดท่าเจ็บก้นกบตอนนี้ปรับท่าแล้วดีขึ้นนะครับ เอามือกดก้นกบจะเจ็บมากเป็นอะไรไหมครับต้องดูแลยังไงก็อย่าไปกดมันสิครับนะถ้าไม่ไปยุ่งกับมันมันก็ไม่เป็นอะไรครับนักกล้ามผมเห็นเขากินโปรตีนที่3-4เท่าก็กล้ามเขาใหญ่ขนาดนั้นนะครับมันก็ต้องกินเข้าไปเยอะอยู่นะครับซีดเยอะมากกว่า10จุดมาตามร่างกายฮะเป็นซีดเป็น Cyst เออเป็น Cyst ไม่ใช่ซีดนะครับมากตามร่างกายไปตรวจเลยครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ Cyst ชนิดไหนนะตอนนี้ยังต้องฉีดวัคซีนโควิดประจำปีไหมครับฉีดครับปีละครั้งโควิดมันระบาดอยู่ไม่เห็นเหรอครับตอนนี้ที่เมืองไทยระบาดกันเยอะแยะเลยนะนอนดึกแบบตี1ตี2ครบ7-8ชั่วโมงมีปัญหาอะไรไหมถ้านอนอย่างงั้นทุกวันก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้านอนให้ครบนะครับแล้วก็ตื่นมาไม่ได้ง่วงอะไรก็โอเคนะลูกชายเป็นโรคสะเก็ดเงินมีวิธีรักษาไหมครับมีครับไปหาหมอผิวหนังเลยครับคือถ้าเป็นผู้ชายแล้วเป็นสะเก็ดเงินเนี่ยมันต้องระวังหน่อยเพราะว่าอาการมันมักจะมากกว่าของผู้หญิงนะครับคือเราสะเก็ดเงินเนี่ยเราจะกังวลอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะทำให้ข้ออักเสบได้โดยเฉพาะข้อตรงมืออะนะครับข้อพวกนิ้วอย่างเงี้ยพวกนั้นอาจจะต้องใช้ยากดภูมิบางชนิดนะครับถ้ามันเป็นที่ผิวหนังอย่างเดียวไม่เป็นไรนะครับถ้ามันเป็นที่ข้อเนี่ยอาจจะต้องใช้ยาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวข้อมันผิดรูปนะครับ ไม่สูบบุหรี่หรือดื่มเหล้าป่วยปอดติดเชื้อส่วนเพื่อนทำทุกอย่างคือปกติก็เป็นอย่างนั้นนะครับมันแล้วแต่คนนะครับร่างกายรับเชื้อไข้หูดับร่างกายจะกลับมาสู้กับเชื้อโรคได้เองหรือเปล่าคนที่ติดจะมีอาการหนักเช่นเยื่อหุ้มสมองอักเสพติดเชื้อในกระแสเลือดทุกคนไหมครับมักจะนะครับถ้าคนได้รับเชื้อไข้หูดับก็คือไอ้ Streptococcus suis ที่ได้มาจากหมูดิบเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปกินแล้วคุณกินหมูดิบๆเข้าไปตรงๆหรือว่าคุณไปกินแล้วจิ้มจุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือหมูกระทะ แต่คุณไม่ได้แยกตะเกียบที่ใช้คีบหมูดิบกับหมูสุกอะออกจากกันน่ะก็เตรียมตัวคือมันถ้ามันเข้าไปในร่างกายแล้วคุณโชคดีไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าโชคร้ายมันก็มีเชื้อมันเข้ามาในสมองคุณก็หูดับแล้วมักจะดับเลยนะมันจะมีไม่ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดประมาณสัก40-50%หูดับแล้วดับเลยที่เหลืออาจจะไม่ดับถาวรนะครับแต่ว่าการได้ยินอาจจะลดลงนะครับไม่มีวิธีป้องกันด้วยนะครับ เพราะมันเคยมีคนบอกว่าเฮ้ยผมเผลอไปกินหมูดิบเนี่ยจะทำยังไงดี
ทำใจครับมันทำอะไรไม่ได้ยาป้องกันก็ไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะลองกินยาป้องกันดูเผื่อว่ามันจะได้ผลบ้างเผื่อเฉยๆนะคุณก็ลองกินพวก Amoxicillin Augmentin พวกเนี้ยเผื่อนะผมไม่รู้ว่าจะได้ผลจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันไม่มีคำแนะนำเรื่องนี้ออกมาหน้ามืดหัวใจเต้นแรงเวลาเป็นไม่โอเคเลยมีโอกาสเป็นอะไรไหมครับมีโอกาสเป็นครับต้องไปตรวจดูนะบางคนเป็น panic ก็อาการแบบนั้นซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ บางคนผิวขาวมากๆเลยก็บางคนอาจจะไปฉีดพวก Glutathione มาหรือบางคนก็ใช้ครีม BB อะครับทาแล้วผิวขาวมากเลยหรือบางคนก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่เกิดเช่นคนจีนบางบางคนก็จะเป็นแบบนั้นอืมหัวใจตอนผ่อนลมหายใจแตะ55แล้วครับดีแล้วครับแต่ต่อไปจะลดลงไปอีกเนาะฉีดฮอร์โมนเพศชายเข้าไปในร่างกายมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนส่งผลดีผลเสียอย่างไรกับผู้ชายวัย40ครับ ไม่มีความจำเป็นถ้าตราบใดคุณไม่ได้เป็น Hypogonadism คือคุณไม่ได้มีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำนะครับถ้ามีการฉีดเข้าไปก็จะได้ประโยชน์ครับแต่ถ้าไม่มีคุณฉีดเข้าไปก็มันก็อาจจะมีผลข้างเคียงบางอย่างเข้าไปได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณทำไปทำไมมากกว่าเช่นคุณทำเพื่อสร้างกล้ามหรือคุณทำเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของอัณฑะมันฝ่อไปหรือปัญหาเรื่องของความต้องการทางเพศมันลดลงอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นก็มันก็คนละแบบกันเลยนะ นั้นต้องหาเหตุผลมาให้ผมก่อนว่าคุณทำเพราะอะไรนะครับ42เป็นคนร่างเล็กแต่หน้าท้องใหญ่นะครับเหมือนคนท้อง5-6เดือนตอนนี้มีปัญหาปวดท้องน้อยปวดประจำเดือนอันนี้ผมว่าควรจะไปตรวจดีกว่านะควรจะไปตรวจภายในให้มันแน่นอนว่ามันไม่เป็นอะไรนะครับนอนไม่หลับนานๆจะทำให้สมองเสื่อมถาวรหรือเปล่ามีโอกาสได้ครับถ้าสมองมันเสื่อมแล้วเสื่อมเลยนะสมองเสื่อมแล้วไม่มีการย้อนกลับครับดังนั้นถ้าคุณจะแก้ก็ต้องแก้ตั้งแต่ก่อนมันจะเสื่อมนะครับนอนดึกมันไม่สูงเกี่ยวไหมครับเกี่ยวครับ แต่ถ้านอนพอเนี่ยไม่น่ามีปัญหา ถ้าคุณนอนดึกแล้วนอนเวลาเดิมทุกวัน เช่นคุณนอนตี3ทุกวันอย่างเงี้ยแล้วก็นอน8ชั่วโมงทุกวันเลยนะตี3นอน8ชั่วโมงตี3นอน8ชั่วโมงอย่างเงี้ยทุกวันเป๊ะเลยไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณนอนตี3วันต่อไปคุณนอนตี1วันต่อไปคุณนอน3ทุ่มวันต่อไปคุณนอนตอนเช้า6โมงเลยไอ้อย่างเงี้ยมีปัญหาแน่นอนคุณจะเตี้ยนะครับได้แต่ว่าแล้วแต่อย่างที่บอกเพราะว่าบางคนก็ไม่เตี้ยเหมือนกันนะครับ ผมไม่มี New Year Resolution ใดๆทั้งสิ้นนะครับคนเราฉีดวัคซีนนี่ไม่จำกัดประเภทใช่ไหมครับใช่ครับพี่สาวปวดกระดูกฉีดยาแก้ปวดบ่อยอันตรายไหมครับอันตรายครับผมเคยนวดแผนไทยไหมครับเคยครับการจัดกระดูกควรทำบ่อยการจัดกระดูกไม่ควรทำแต่ถ้าคุณอยากทำก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจของคุณครับทำตามที่ชอบเลยนะครับหัวใจเต้นเร็ว100นิดๆความดันต่ำเพราะนอนน้อยสะสมมีวิธีทำให้มันดีขึ้นหรือเปล่าออกกำลังกายด้วยการทำโยคะเปลี่ยนเป็นออกกำลังกายด้วยการทำคาร์ดีโอครับ คนเราสามารถลีนตลอดเวลามีผลเสียไหมครับมีครับมันจะทำให้การสร้างฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับสเตียรอยด์ในร่างกายมีปัญหาได้ครับโรคกูเลอเกิดจากโรคที่เกี่ยวกับสมองใช่ไหมครับโรคทางจิตใจครับโรงพยาบาลไม่มีวัคซีนโควิดแล้วบางโรงพยาบาลมีนะครับเก้าอี้สุขภาพมีประโยชน์มากกว่าเก้าอี้ทำงานปกติไหมครับก็ไม่หรอกครับเซซามินช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งไหมครับช่วยยับยั้งในหลอดทดลองครับในคนไม่ได้ช่วยครับแล้วก็ยังไม่มีงานวิจัยในคนออกมาขนาดที่เราจะบอกว่าเอาเซซามินมาใช้แล้วมันดีด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามันดีขนาดจริงๆคนที่จะเอามาใช้คนแรกคือหมอโรคมะเร็งหมอโรคมะเร็งเขาก็เบื่อที่จะต้องมานั่งรักษาคนไข้ที่มันรักษาไม่หายอะเขาก็ท้อนะหมอพวกเนี้ยรักษาแล้วก็ต้องเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็ตายนะครับรักษายังไงก็ไม่รอดบางกรณีอะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า Triazolam มันดีขนาดนั้นจริงๆอะหมอคนแรกที่จะเอามาใช้เลยคือหมอโรคมะเร็งเออ คือเหมือนกับยาวิเศษตัวหนึ่งที่อเมริกามีใช้ชื่อว่าTrikafta เนี่ยนะ Trikafta เนี่ยใช้รักษาโรค Cystic Fibrosis นะครับ Cystic Fibrosis เป็นโรคทางปอดอย่างหนึ่งที่มันเป็นตลอดชีวิตเป็นแล้วก็แย่ลงทุกวันๆอายุก็ไม่ค่อยยืนด้วยนะครับไม่มียารักษาเลยนะครับไม่มีรักษาจนกระทั่งมี Trikafta ออกมาปุ๊บครั้งแรกเนี่ยหมอทุกคนที่รักษาโรคเนี้ยคือที่เขาแบบโอ๊ยโรคนี้รักษาไม่หายก็ต้องดูแลกันไปตลอดชีวิตเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็เป็นอะไรแทรกซ้อนขึ้นมาเยอะแยะพอได้ยาตัวนี้มานะ มันดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาหมอคนที่ใช้คนแรกคือหมอที่เขาเห็นว่าเฮ้ยมันได้เว้ยเอามาใช้ให้หมดเลยดังนั้นเนี่ยหมอมะเร็งเนี่ยจะเป็นคนแรกที่จะเอาเซซามีนมาใช้ถ้ามันได้ผลแต่ถ้ามันไม่ได้ผลเขาไม่ได้เอามาใช้นะครับดังนั้นคุณจะทำอะไรอะไปดูที่หมอมะเร็งเขาแนะนำหรือยังถ้าเขาไม่แนะนำไม่ต้องมาสนใจครับนะภาวะอกรวนเกิดจากอะไรได้บ้างผมไม่รู้จักคำว่าภาวะอกรวนครับต้องอธิบายให้มากกว่านั้นก่อน
อ้อเดี๋ยววันนี้อีก10นาทีผมจะต้องไปแล้วเพราะว่าจะมีประชุมตอน11โมงนะครับกลิ่นเหม็นคล้ายตดออกมาทางจมูกตลอดเวลาควรทำอย่างไรมีโอกาสเป็นโรคอะไรไปดูเลยครับว่าคุณมีปัญหาเรื่องนิ่วทอนซิลหรือเปล่าไปให้หมอหูคอจมูกเขาตรวจข้างในนะครับยืนไม่ถึง5นาทีปวดบริเวณก้นกบคุณดูแลร่างกายอย่างไรควรจะไปดูว่าคุณมีปัญหาอะไรทางก้นกบหรือเปล่าไปให้หมอกระดูกเขาตรวจก่อนดีกว่านะครับอืม infected bronchiectasis สามารถรักษาตามแบบ pneumonia ได้ไหมครับได้ครับ แต่ว่ามักจะต้องให้ยานานหน่อยพวกเนี้ยแล้วก็ต้องให้คนไข้ไอมันออกมาให้หมดนะครับพวก bronchiectasis เนี่ยบางทีเราจะต้องขึ้นอยู่กับเขาเป็น exacerbation บ่อยหรือเปล่าต้องให้ bronchodilator แล้วก็ให้ saline นะครับเพื่อที่จะให้เสมหะมันออกมาได้ง่ายขึ้นนอกเหนือจากนั้นต้องให้เขาไอออกมาถ้าไอไม่ได้ก็ต้องมี cough assist device เช่น flutter valve ต่างๆนะครับทำเป็นประจำนะครับก็ต้องตั้งเวลาเลยบอกว่าให้ไอเช้าไอเย็นน่ะตั้งเวลาแล้วเอามันออกให้หมดนะครับ บางคนถ้ามันไม่ดีขึ้นแล้ว exacerbate บ่อยก็ขึ้นอยู่กับว่าเชื้อตัวนั้นมันเป็นอะไรถ้ามันเป็นเชื้อส่วนใหญ่เป็นพวก Gram ลบเนี่ยทั้งหลายแหล่เลยแล้วก็เราก็จะใช้เป็นพวก Tobramycin พ่นก็ได้นะครับ Tobramycin พ่นแบบ2 week on 2 week off อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็ได้จะลด exacerbation ของ bronchiectasis ได้นะครับชาปลายนิ้วเท้าข้างขวาไม่ได้อันตรายครับส่วนใหญ่เป็นพวกรองเท้าเรานี่แหละที่ไปกดนะครับกดไหลย้อนหายขาดได้ไหมครับได้ครับผมเคยทำคลิปไปแล้วไปฟังคลิปนั้นดูนะครับ อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มี PM 2.5สูงมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดมีครับป้องกันยังไงได้บ้างใส่หน้ากากป้องกันสิครับทำได้แค่นั้นเลยครับไม่มีวิธีอื่นนะครับโควิดอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหนครับน่าจะสัก100-200ปีมั้งครับ Do you think air purifier is necessary? Yes, it is มุมมองเกี่ยวกับ chiropractic ก็สนุกดีครับหาคนที่เขาทำได้เป็นแล้วกันชีวิตอยู่โดยไม่เป็นสีโรคในหัวใจมะเร็งอัลไซเมอร์เบาหวานทำให้มีอายุยืนขึ้นจริงหรือเปล่าก็น่าจะจริงแหละครับเพราะคนหลายคนก็เสียชีวิตด้วยโรคพวกนั้นนะผมนอนน้อยขนาดนั้นทำไมเขาไม่สมองเสื่อมกันเขาใช้สมองอยู่บ่อยๆครับแต่หมอก็จะมีสมองเสื่อมเหมือนกันนะครับแก่ไปเนี่ยไม่ได้แปลว่าสมองหมอไม่เสื่อมนะฮะรู้สึกร้อนที่ขาเป็นเวลาสั้นๆหายไปวันละหลายครั้งไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นอะไรครับต้องไปตรวจดูนะครับรู้ได้อย่างไรว่าใช้แคลอรีที่กินไปหมดเท่ากับศูนย์พอดีคุณก็ต้องรู้ก่อนว่าแคลอรีที่คุณกินเข้าไปมันมันมีแคลอรีเท่าไรแล้วที่คุณใช้เนี่ยมันใช้เท่าไรแล้วก็เอามาหักลบกันมันถึงจะเหลือศูนย์พอดีแต่มันไม่มีวิธีในการกะหรือความรู้สึกครับ ยา IgA ตัวใหม่ล่าสุดชื่อยาอะไรมีคุณสมบัติยังไงไม่ทราบครับต้องลองไปต้องลองไปถามดูผมก็คือไม่ได้ติดตามเรื่องตัวนี้นะถ้าเกิดคุณเป็น IgA nephropathy คุณลองถามหมอที่รักษาสิครับนะแต่บอกไว้ก่อนเลยว่ายาตัวใหม่เนี่ยเมืองไทยไม่ค่อยเข้าหรอกครับหรือถ้าเข้ามันก็แพงนะครับแล้วก็ประกันก็ไม่จ่ายนะครับดังนั้นก็ต้องไปดูตรงนั้นคือแรกแล้วเป็นไทรอยด์ต่ำรู้สึกเพลียมากก็ต้องกินไทรอยด์เสริมนะครับ MK677ผมมองว่าถ้ากินก่อนนอนจะได้เสริมกับ growth hormone ที่ร่างกายสร้างคือกินแล้วร่างกายจะไม่คิดว่าได้รับภายนอกแล้วมันไม่ได้รับครับเพราะว่า MK677ไม่ใช่ growth hormone ครับคนละอย่างกันนะครับดังนั้นคนละอย่างกันเลย heart rate ขณะพักต่ำมากผิดปกติหรือเปล่าก็ผิดปกติครับแต่ถ้าไม่มีอาการก็ไม่ต้องทำอะไรครับเวลาออกกำลังกายเราจะทราบได้อย่างไรว่าร่างกายเราดึงโปรตีนมาใช้ไม่มีทางทราบครับมันไม่มีความรู้สึกที่เราจะรู้ได้เลยว่าโปรตีนมันถูกดึงออกมาใช้แล้วนะครับ แต่เราก็ต้องทำการกินให้มันเพียงพอนะครับถ้าเรากินไม่เพียงพอมันก็จะมีปัญหานะครับแต่คนที่กินอาหารปกติมันไม่มีทางดึงโปรตีนมาใช้แน่นอนนะครับมันจะดึงแต่เอาคาร์โบไฮเดรตกับไขมันเรานี่แหละโปรตีนเป็นแหล่งสุดท้ายที่มันจะดึงมานะครับการฉีดกลูตาไทโอนในคนที่เป็นมะเร็งมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งกลูตาไทโอนจะไปบำรุงมะเร็งเจริญขึ้นจริงเปล่าครับมีโอกาสได้ครับแต่ว่าไม่100%ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันถ้าเป็นผมจะไม่ฉีดนะครับรวมทั้ง NAC ด้วยนะครับ รวมไม่ใช่NAD ด้วยถ้าเกิดคนไหนเป็นมะเร็งผมจะไม่แนะนำให้ไปฉีด NAD เด็ดขาดเพราะว่ามีโอกาสทำให้มะเร็งเจริญเติบโตแม่เกือบกิน CDS มาเกือบปีนะครับเพิ่งรู้เรื่องพูดยังไงก็ไม่เชื่อทำยังไงให้เลิกกินอะครับทำใจครับทำไม่ได้นะคนที่เขาเชื่อเรื่อง CDS เนี่ยหรือเชื่อเรื่องต่อต้านวัคซีนเนี่ยคนพวกเนี้ยไม่มีทางเปลี่ยนความคิดแล้วเขาหลงทางไปแล้วมันหลงแล้วหลงเลยครับเราช่วยไม่ได้แล้วผมก็ได้แค่พูดว่ามันไม่ดีแต่ว่าคนพวกเนี้ยเขาเชื่อฝังหัวเขาจะไม่เชื่อเราอีกตลอดไปแล้วเราก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับคือกรรมของคนเนี่ยมันเปลี่ยนกันไม่ได้นะ Bryan Johnson Blueprint เวิร์กไหมครับเวิร์กครับแต่คุณทำได้อย่างเขาหรือเปล่าครับ
คนน่ะที่ไปบอกว่าทำได้อย่างเขาเนี่ยไปพูดถึงแต่ว่าเฮ้ยเขาไปเอาซีรัมจากลูกมาฉีดนะเขาไปกินอาหารเสริมหลายตัวแต่คุณดูหรือเปล่าอะครับว่าเขานอนเพียงพอนะครับเขามีการลดความเครียดเขามีการออกกำลังกายทุกวันทำไมคนไม่มองไอ้ตรงเนี้ยไปมองแต่ไอ้เรื่องเขากินอะไรอะใช่ไหมครับซึ่งแบบคนเราต้องการหาทางลัดมันไม่ใช่นะครับมันต้องไปดูให้ครบสิครับนะผอมมากต้องกินอาหารเสริมประเภทไหนไม่ต้องกินอาหารเสริมครับไปออกกำลังกายที่เป็นออกกำลังกายเล่นเวตครับ นอนน้อยแล้วไปออกกำลังกายทำให้หายง่วงได้ครับมันเป็นการเผาผลาญพลังงานนั่นแหละครับแล้วก็มีอะดรีนาลินพวกนี้ออกมามันก็จะหายง่วงได้นะครับเพราะเพื่อนต่างจากเราต้องเป็นกลางไว้นะพฤติกรรมแย่แล้วคบห่างๆก็ดีแล้วครับปวดหลังตอนทำกายภาพอยู่ไม่ดีขึ้นเลยก็ไปตรวจใหม่เลยครับ Who's the best doctor in your opinion and why? I don't have any best doctor in my opinion and I don't know why. วิธีดูแลตัวเองเรื่องสะเก็ดเงินถามหมอผิวหนังจะดีกว่าครับวิธีที่ดีที่สุดก็คือต้องอย่าเครียดเพราะเครียดเมื่อไหร่สะเก็ดเงินขึ้นแล้วต้องไปหาลิสต์ของยาทั้งหมดมาเพราะว่ามันจะมียาบางตัวทำให้สะเก็ดเงินมันยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องไปเลี่ยงยาพวกนั้นให้หมดทุกตัวนะครับพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยต้องแน่นอนนะครับได้แค่นี้เลยนะบางคนเจอแดดแล้วเอ่อสะเก็ดเงินลดลงแปลกดีเหมือนกันนะครับผู้สูงอายุที่มีอาการเท้าเย็นไม่มีสาเหตุครับมันก็แค่เลือดมาเลี้ยงตรงบริเวณนั้นไม่พอเท่านั้นเองมันก็เลยเย็นนะฮะ อยากลดน้ำหนักระบบร่างกายควรตรวจอะไรดูก่อนไม่มีอะไรที่ต้องตรวจเป็นพิเศษก่อนขึ้นอยู่กับอายุของคุณเท่าไรครับแล้วให้ไปฟังคลิปที่ผมพูดเรื่องว่าอายุเท่าไรควรตรวจอะไรนะครับสอบเป็น LP5 ตามปีหน้าเตรียมตัวยังไงดีครับก็อ่านหนังสือวิธีที่อ่านหนังสืออ่านแบบไหนคือผมเคยทำคลิปไปแล้วลองไปดูคลิปนั้นดูนะครับ นอนแล้วเป็นตะคริวที่น่องบ่อยผมเคยทำคลิปไปแล้วครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกาแฟหรอกครับแต่น่าจะเกี่ยวข้องกับการทานน้ำน้อยไปนะแต่ก็อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับทำไมกินพาราหลายวันแล้วอาการไม่ดีขึ้นต้องไปตรวจสิครับต้องไปต้องไปตรวจคือผมไม่สามารถเดาใจหมอที่เขารักษาคุณได้นะว่าทำไมเขาถึงให้มามันเป็นหน้าที่ของคุณที่ไปตรวจเขาแล้วต้องถามว่าฉันกินพารามาหลายวันแล้วยังไม่หายปวดทำไมหมอถึงจ่ายพารามาอีกล่ะคะนะครับมีเหตุผลอะไรไหม เนี่ยคุณต้องถามเขาสิผมไม่ได้ตรวจคุณผมจะไปเดาเขาได้ยังไงว่าเขาทำไมนะครับ Atorvastatin กินตอนไหนดีสุดได้ทุกตอนครับตัวนี้ไม่มีปัญหาผมรู้จัก Cullen กับพี่จองหรือเปล่าเอ่อคร่าวๆเห็นในฟีดนะครับแต่ผมไม่ได้ดูว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับ Live Blood Cell Analysis เชื่อไม่ได้เลยครับผมเคยทำคลิปไปแล้วให้ไปฟังคลิปนั้นดูว่าทำไมถึงเชื่อไม่ได้นะ พรุ่งนี้มาไลฟ์อีกเราอาจจะนะครับคนจากสสสบอกว่าคนไทยอาจจะมีอายุขัยได้120คิดว่าไม่จริงครับมันเป็นไปไม่ได้เลยครับกิน Domperidone จู่ๆมีน้ำนมไหลออกมาเองอายุไม่ถึง18ก็อย่าไปกินสิครับส่วนใหญ่ Domperidone ไม่น่าจะมีผลอย่างงั้นนะน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งคือ Metoclopramide มากกว่าที่จะทำให้น้ำนมไหลนะครับออกกำลังกายไขมันหน้าท้องไม่ควรตัดกระเพาะหรือดูดไขมันแนะนำไม่ควรจะทำอะไรทั้งสิ้นนะครับออกกำลังกายตามปกติไม่ควรไปทำทั้ง2วิธีนั่นแหละครับลมพิษเรื้อรัง มีเกี่ยวอะไรกับกรดไหลย้อนไม่เกี่ยวครับ Algocalciferol กับ Calciferol ต่างกันแหล่งที่มาก็ประมาณนั้นครับโอเคเดี๋ยวผมต้องไปแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีประชุมต่อแล้ววันนี้ก็เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาไลฟ์ถ้าไม่ไลฟ์ก็อาจจะเอาคลิปอะไรสักอย่างมาปล่อยไว้นะครับโอเควันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ